จะเห็นว่ามอเตอร์หลังทำงานอย่างเดียวในโหมดประหยัดนะครับกดเร่งนี่เหยียบสุดแล้วนะครับมอเตอร์หลังก็ทำงานเพียงแค่ตัวเดียวจะไม่เอามอเตอร์ตัวหน้าเข้ามาช่วยคราวนี้ไปลองโหมดคอมฟอร์ตนะครับโหมดสบายโหมดที่2นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเร่งความเร็วดูความเร็วประมาณ80นะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาจะขับ4โอ้โหโหมดคอมฟอร์ตนี่ก็ตอนแรกที่กดคันเร่งลงไปอาจจะไม่ได้พุ่งปื๊ดออกไปเลยแต่พอความเร็วขึ้นมาสัก100แล้วเนี่ยแตะคันเร่งเบาๆนะครับดึงออกไปแบบนี้โอ้โหแรงมากเลยนะครับเทศกาลรถติดๆแบบนี้เนี่ยระยะทางที่วิ่งเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกับระยะที่เคลมเลยนะครับกำลังออกห่างจากรถใหญ่นะครับมีระบบเบี่ยงห่างรถบรรทุกมาให้ด้วยความเร็ว3 2 1 0แล้วก็หยุดอยู่เฉยๆนะครับนี่ผมไม่ได้กดเปิดออโต้โฮลด้วยนะเมื่อกี้เหมือนถอยลงนิดนึงนิดเดียวแล้วก็หยุดถ้าเป็นบางคันเนี่ยไหลถอยหลังไปแล้วแต่คันเร่งเบาๆนะครับให้ความเร็วขึ้นมา 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทีเนี้ยรถจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมาเองได้แล้วนะครับเนี่ย5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่มาแล้ว10นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 40% ได้แบตเพิ่มมาแล้ว 17% กับเวลา10นาทีนะครับแล้วก็ไปดูข้อมูลกำลังไฟตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น91กิโลวัตต์นะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% เป็นรถกระบะด้วยนะจากค่าย Riddara นะคะตัว Riddara RD6 นั่นเองสำหรับแบรนด์ Riddara เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าอยู่เนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยต้องเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณแน่นอนแบรนด์ Riddara เนี่ยเขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งนะคะของรถกระบะไฟฟ้าในจีนด้วยตัว RD6 เนี่ยเขาจะมีให้เลือกทั้งแบบ 2 wheel drive แล้วก็ 4 wheel drive มาพร้อมกับขนาดแบตเตอรี่หลากหลายขนาดนะคะคันที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นขนาดแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุดของ 4 wheel drive ก็คือ86กิโลวัตต์ hour Riddara RD6 เนี่ยเขามีจุดเด่นหลายเรื่องเลยนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยเขาสามารถที่จะขับลุยน้ำเนี่ยได้ที่ระดับน้ำความสูงถึง 81.5 เซนติเมตรเลยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กังวลว่าขับรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเจอกรณีน้ำท่วมเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยคันนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนอกจากนี้เนี่ยแม้รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะเป็นสไตล์กระบะนะคะแต่ฟีลการขับขี่เนี่ยเหมือน SUV สาเหตุที่เหมือน SUV เนี่ยเพราะว่าตัวถังกับโครงสร้างเนี่ยเขาเป็นชิ้นเดียวกันไม่ได้มีแชสซีแยกออกมานะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของน้ำหนักบรรทุกได้เนี่ยที่กระบะช่วงท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 1,030 กิโลกรัมซึ่งก็จะน้อยกว่าตัวกระบะที่ออกแบบมาเพื่อการบรรทุกโดยเฉพาะราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะสำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยลองเช็คกับโชว์รูมใกล้บ้านคุณนะคะเพราะว่าบางช่วงเนี่ยเขาก็มีทำโปรโมชั่นส่วนลดราคาด้วยนะและในราคาที่แจ้งไปเนี่ยเป็นรถที่ยังไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะแต่คันที่อยู่กับเราเนี่ยเขาแต่งแบบจัดเต็มมาแล้วนะซึ่งแต่งแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีความบึกบึนความเท่อยู่นะก็ใครชอบแบบในคลิปนี้นะคะก็สามารถสอบถามทางโชว์รูมได้นะคะเรื่องของออปชันการแต่งรถเพิ่มเติมสำหรับตัว RD6 ที่อยู่กับเราเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะเป็นลิเธียมไอออน NMC ขนาด86กิโลวัตต์อเวอร์ระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน NEDC จะอยู่ที่455กิโลเมตรรองรับการชาร์จหรือชาร์จ AC ที่ 6.6 กิโลวัตต์และชาร์จเร็วนะคะอยู่ที่100กิโลวัตต์นะคะจากแบตเตอรี่ 30% ชาร์จให้ได้ 80% เนี่ยจะใช้เวลาที่32นาทีมาพูดถึงเรื่องพละกำลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อให้แรงม้ามาที่428แรงม้าแรงบิดสูงสุด595นิวตันเมตรทำความเร็วนะคะจาก0เนี่ยไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาแค่ 4.5 วินาทีถือว่าแรงมากเลยนะและนอกจากนี้นะคะแม็กซ์สปีดที่ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่190กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวพามาชมรอบตัวรถบ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยสำหรับตัว RD6 รุ่นท็อป 4 wheel drive เนี่ยที่กระจังหน้าเนี่ยเขาจะให้ตัวอักษร Riddara นะคะแบบมีไฟมาให้แบบนี้เลยนะและเมื่อรถเนี่ยทำความเร็วมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยไฟตรงนี้เนี่ยจะดับลงแล้วก็เหนือคำว่า Riddara นะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องหน้าที่บริเวณกระโปรงรถนะคะอันนี้จะเป็นชุดแต่งนะคะที่เราสามารถที่จะซื้อมาติดตั้งเพิ่มได้นะคะก็จะติดไปบนตัวกระโปรงรถดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามีความแกรนบึกบึนดุดันดีนะคะตรงนี้ก็จะเป็น daytime running light นะคะแล้วก็สำหรับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ full LED คันนี้เนี่ยให้ล้อมาเนี่ยเป็นล้ออัลลอย18นิ้วนะคะส่วนล้อแม็กที่เห็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยเป็นล้อแม็กลายที่อัปเกรดมาซื้อเพิ่มนะคะมาติดตั้งเพื่อให้รู้สึกดูคมเข้มดุดันมากยิ่งขึ้น
สำหรับยางเนี่ยอันนี้จะเป็นยาง Yokohama Geolanda AT G015 ขนาด 235/60R18 ซึ่งก็เป็นไซส์ยางเดียวกันกับที่ให้มากับตัวรถเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นซุ้มล้อชุดแต่งนะคะที่จะมาพร้อมกับตัวแถบสัญลักษณ์ลิตล่าเหนือขึ้นมานะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของกล้องมองข้างนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟสัญลักษณ์นะคะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวตัวกระจกมองข้างเนี่ยสำหรับรุ่น 4 wheel drive แบตเตอรี่86กิโลวัตต์hourนะคะเขาก็จะให้กระจกมองข้างพร้อมระบบไล่ฝ้ามาเลยนะคะและด้านบนนะคะก็จะมีตัวแหลกอลูมิเนียมนะซึ่งตัวแหลกอลูมิเนียมเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดที่150กิโลกรัมดีไซน์ของตัวแฮนเดิลที่จับประตูเนี่ยเป็นแบบคลาสสิกแล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีตำแหน่งของตัวคีย์เลสนะคะซึ่งเวลาที่เราต้องการล็อกรถนะคะถ้าเรามีกุญแจอยู่กับตัวแล้วเนี่ยแค่เอานิ้วนะคะวางทาบลงไปรถก็จะทำการล็อกแล้วเวลาที่เราต้องการปลดล็อกรถนะคะก็เอามือสอดลงไปที่แฮนเดิลแบบนี้ก็จะเปิดรถได้แล้วนะคะตำแหน่งช่องชาร์จของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ทางด้านหลังนะคะทางขวามือแล้วก็บริเวณช่องชาร์จเนี่ยจะไม่ได้มีไฟสัญลักษณ์อะไรบอกนะคะถัดมาเลยนะคะตรงบริเวณกระบะด้านหลังเนี่ยอันนี้เขาก็มีการติดตั้งตัวชุดแต่งโลบาร์นะคะของ Hummer มาเพิ่มด้วยอันนี้ก็ถือว่าสวยรับกับตัวรถได้ดีเลยมาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะโดดเด่นที่สุดเลยแน่นอนก็ต้องเป็นตัวไฟท้ายรถนะคะที่ลากผ่านเนี่ยจากทางด้านซ้ายไปขวาเลยนะคะแล้วก็ตรงบริเวณขอบเนี่ยจะเป็นแถบไฟ2เส้นด้วยตรงนี้นะคะมีตัวอักษรริตล่าและที่มุมขวาล่างตรงนี้นะคะมีชื่อรุ่น RD6 4 wheel drive ตำแหน่งของตัวป้ายทะเบียนเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะคันนี้เนี่ยเขาติดตะขอลากจูงมาแล้วด้วยนะคะซึ่งสำหรับ RD6 4 wheel drive เนี่ยเขาสามารถลากจูงได้น้ำหนักสูงสุด3ตันนะคะหรือ 3,000 กิโลกรัมโดยคันที่อยู่กับเราเนี่ยเขาติดตัวโรลเลอร์ลิดมาแล้วด้วยนะคะก็คือเป็นฝาปิดแบบโรลเลอร์นะคะของ Hummer ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นรีโมทนะสัญลักษณ์เนี่ยก็เข้าใจง่ายเลยนะคะนี่ก็คือดันตัวโรลเลอร์ออกไปก็คือเป็นการเปิดนะคะความเร็วในการเปิดเนี่ยถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าช้าหรือต้องรอนานเลยตัวไฟด้านบนตรงนั้นนะคะให้มากับตัวรถเลยนะคะก็ทำหน้าที่ส่องสว่างบริเวณกระบะตรงท้ายรถนี้นะแล้วก็สำหรับตัวโรลเลอร์ลิดนี้นะคะถ้าเราติดตั้งเพิ่มเนี่ยเขาก็มีไฟมาให้ด้วยนะคะเป็นสัญลักษณ์อันที่3กดปุ๊บแล้วไฟมีความสว่าง2ระดับนะคะกดปุ่มเดิมอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการปรับระดับไฟอันนี้สว่างน้อยอันนี้สว่างมากนะคะหรือถ้าไม่เอาไฟเนี่ยก็คือกดปุ่มที่4นะคะก็กดปิดไฟได้เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายกระบะกันนะคะตรงนี้เนี่ยบริเวณปุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะสอดมือเข้าไปแล้วก็กดนะคะน้ำหนักนี่หนักใช้ได้นะแต่จริงๆแล้วเขาก็มีโชคช่วยนะคะโอเคสำหรับตัว RD6 4 wheel drive 86กิโลวัตต์hourที่อยู่กับเราเนี่ยเขาจะให้บันไดมาด้วยนะคะสำหรับการขึ้นตรงนี้จะมีปุ่มอยู่นะคะเราต้องกดปุ่มเข้าไปนะคะจนดังแก๊กตัวบันไดก็จะถอยออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งอันนี้ตอนแรกก็งงๆอยู่นะว่าเหยียบยังไงมันมีความสโลปแบบเอียงขึ้นมาตั้งเยอะนะคำตอบก็คือเหยียบไปทั้งอย่างนี้เลยแหละค่ะแล้วก็ขึ้นมาได้เลยซึ่งตอนแรกที่เหยียบก็กังวลอยู่นะว่าเฮ้ยมันจะรองรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ก็เห็นนะคะว่าการเหยียบขึ้นมาเนี่ยมันก็มีความมั่นคงอยู่นะเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้พี่ก๊อฟเขาบรรทุกอะไรมาท้ายกระบะบ้างนะคะอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะคะสเปคด้านหลังเนี่ยบรรทุกได้สูงสุดถึง 1,030 กิโลกรัมนะวันนี้ถุงปูนคู่ใจอยู่นี่แล้วนะคะในวันนี้บรรทุกมากี่ถุงละ20กิโลกรัมเนี่ย12ถุงนะครับ240กิโลกรัมจริงๆจะบรรทุกมากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่ายกไปก็ปวดเมื่อยไปนะก็เอาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางนะคะก็ตีไปประมาณสัก10กิโลกรัมรวมเชงด้วยก็อีก40กว่ากิโลกรัมนะคะก็จริงๆแล้วพื้นที่ด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะสบายๆเพราะว่านี่ก็เนี่ยมีถุงปูน2ชั้นแล้วนะและขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเห็นว่าพอติดตั้งตัวโรลเลอร์ลิดแล้วเนี่ยนะคะมันก็กินพื้นที่มาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยขนาดประมาณเนี่ยถุงปูนนิดๆเลยนะคะในด้านความยาวแล้วก็พื้นที่ที่กินเข้าไปเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยถ้าใครไม่ได้ติดตั้งส่วนนี้เพิ่มเติมเนี่ยพื้นที่ในการจัดเก็บของด้านหลังเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นมาพอสมควร
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่ชอบมากเลยเนี่ยคือบริเวณกระบะท้ายรถเนี่ยทางด้านขวามือนะคะเขาให้สิ่งนี้มาค่ะนี่นะคะให้ช่องรูปลั๊กมาแล้วนะคะ4ช่องเลยนะแล้วก็ช่อง12โวลต์มาอีก2ช่องตรงนี้นะคะไม่ต้องมานั่งเสียบ V2L นะเสียบได้เลยนะคะแถมกำลังไฟที่ปล่อยออกมาทั้งหมดรวมกันเนี่ยได้สูงสุดถึง6กิโลวัตต์เลยนะคะถือว่าเยอะมากเลยนะคือในกรณีฉุกเฉินยกตัวอย่างเช่นที่บ้านไฟดับนะคะการไฟฟ้าตัดไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องซ่อมแซมอะไรต่างๆบ้านใช้ไฟไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะมาเสียบปลั๊กตรงนี้นะเพื่อให้ตู้เย็นเพื่อให้แอร์ทำงานต่อได้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกระบะกันนะคะตัวบันไดนะคะก็ยกขึ้นมาแล้วก็สไลด์เข้าไปเก็บได้เลยนะคะต้องใช้แรงเยอะกว่านี้อีกนิดนึงโอเคแล้วก็ยกขึ้นมาหนักพอสมควรนะคะเรียบร้อยค่ะและนอกจากที่เก็บของท้ายกระบะนะคะยังมีที่เก็บของด้านหน้าให้ด้วยนะคะก็คือตัวที่บริเวณใต้กระโปรงรถด้านหน้านะซึ่งอันนี้เวลาปลดล็อกเนี่ยก็ไปปลดล็อกที่บริเวณที่นั่งคนขับนะคะเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะเห็นตัวคันโยกสีเหลืองนะคะเขาทำสีมาทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะแล้วก็ทำการโยกแล้วก็ดันเปิดขึ้นมาได้เลยมีโชคช่วยนะคะโอเคซึ่งสูงมากเลยนะพอเปิดขึ้นไปพอรถมันสูงอยู่แล้วด้วยนะเชงไม่สามารถปิดเองได้แล้วแต่ว่าช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะคือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ากระเป๋าเดินทางไซส์ carry on เนี่ยน่าจะใส่ไม่พอดีนะน่าจะเล็กไปแต่พอลองใส่แล้วเนี่ยใส่ได้นะแถมมีที่เหลือด้วยนะคะนี่ใส่ไว้ด้านหน้าได้อีก1ใบที่เติมน้ำล้างกระจกเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวานะคะแล้วก็ถัดขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะมีเขียนระบุไว้ให้ชัดเจนเลยและ Ritala RD6 นะคะเขามาพร้อมกับคอนเซปต์ฉลาดคุ้มค่าเหมาะกับการใช้งานทั้งไลฟ์สไตล์ในเมืองแล้วก็ใช้ขับทำงานด้วยนะคะวันนี้นะเดี๋ยวเราจะขับในเมืองกันนะคะเดินห้างไปทานอาหารกันที่ห้างนะดูว่าจอดรถในห้างเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะขับทางไกลกันดูเรื่องของฟีลการขับขี่ทางไกลค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วก็รีวิวภายในกันด้วยขอบคุณทาง Ritala Thailand นะคะที่ให้เรานำรถคันนี้มารีวิวให้ได้ชมกันและก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนะคะฝากกดติดตามช่อง CG Go ทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok ด้วยนะคะในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีเนื้อหาคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันด้วยค่ะและขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่สนับสนุนพวกเราผ่านทาง YouTube Membership นะคะสนใจให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเรานะคะสมัครเป็น Membership ได้ในช่อง YouTube ค่ะขับออกมาตอน6โมงเย็นนะครับวันนี้เดี๋ยวพาขับแค่บริเวณแถวพระราม3นะเราจะไปอ้อมขับเส้นถนนพระราม3นะครับแล้วก็เดี๋ยวขับไปกินข้าวที่เซ็นทรัลพระราม3แบตเตอรี่ 100% เนี่ยคันนี้จะไม่รีเจนเลยนะครับพอยกเท้าจากคันเร่งเนี่ยไหลๆไปเลยแต่ว่าความรู้สึกที่รถคันนี้ไหลเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าไหลไปเร็วเลยนะครับก็คือแบบไหลกลางๆนะบางคันเนี่ยถ้าเวลาที่เราปล่อยให้รถไหลแล้วสามารถปิดรีเจนได้จะรู้สึกว่ามันไหลไปได้เร็วกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างมันจะต่างกับตอนที่แบตเหลือน้อยสักประมาณ 99% เนี่ยจะเริ่มรีเจนได้ละแต่ 100% เนี่ยแถบการใช้พลังงานเป็น0เลยนะครับเหยียบเบรกลงไปก็เป็น0ก็คือยังไม่มีการรีเจนนะครับถ้าเป็น99เนี่ยช่วงแรกก็ยังไม่รีเจนนะจะต้องเป็น99ใกล้ๆจะลงไปเหลือ98นะครับก็จะเริ่มรีเจนเราสังเกตได้จากแถบการใช้พลังงานมันจะเริ่มมีค่าติดลบอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมเหยียบเบรกเนี่ยจะเป็น 0% นะครับก็คือใช้เบรกล้วนๆเลยเวลาที่เราไปขับขึ้นเขานะครับหากว่ามีสถานีชาร์จอยู่ด้านบนเนี่ยก็ไม่ควรจะชาร์จให้เต็ม 100% นะครับเวลาที่เราขับลงเขามามันจะใช้เบรกล้วนๆเลยนะครับตอนนี้ขับใช้งานอยู่ในโหมดประหยัดนะครับในโหมดประหยัดของคันนี้เนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ด้านหลังเพียงตัวเดียวนะครับเราสามารถดูกราฟิกบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยมาที่การจัดการพลังงานนะครับคือถ้าเรากดมาการจัดการพลังงานเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกแล้วก็ตรงนี้เราสังเกตได้นะครับมอเตอร์ด้านหลังทำงานอย่างเดียวถ้าเลื่อนลงมาอีกนิดนึงประมาณนี้นะครับกราฟิกจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้อันนี้สังเกตได้ง่ายขึ้นละเห็นมอเตอร์ด้านหลังทำงานแล้วก็ถ้าผมเปลี่ยนโหมดเป็นสปอร์ตนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยมอเตอร์จะทำงาน2ตัวแล้วก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อนี่นะครับเห็นได้ชัดเจนเลยจ่ายพลังงานออกไปนะครับเป็นสีเหลืองๆส้มๆ
ตอนนี้แบตเตอรี่เรายังเหลือเยอะนะครับ 99% เนี่ยก็เลยยังไม่มีการรีเจนแล้วก็นอกจากกราฟิกบนหน้าจอตรงนี้นะครับบนหน้าจอคนขับมุมซ้ายล่างเนี่ยมันก็จะมีขึ้นบอกเหมือนกันนะเป็น 4 wheel drive หรือว่า 2 wheel drive นะครับสามารถดูจากจอด้านหน้าคนขับก็ได้ว่าขณะที่เราขับอยู่ตอนนั้นเนี่ยมอเตอร์ทำงานกี่ตัวแล้วก็เป็นขับเคลื่อนแบบ2หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนะครับช่วงที่ขับผ่านพวกฝาท่อนะครับรอยต่อต่างๆเนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มหนึบกำลังดีเลยนะนี่ขนาดว่าเปลี่ยนยางมาเป็นยาง AT แล้วด้วยนะครับเสียงก็ไม่ได้รู้สึกว่าดังเข้ามาในห้องโดยสารเยอะเดี๋ยวต้องรอดูช่วงขับทางไกลความเร็วสูงอีกทีนะครับแต่ทัศนวิสัยเนี่ยดีมากเลยเพราะว่ารถสูงนะซึ่งปกติผมเองก็ไม่ค่อยได้ขับรถกระบะที่เป็น4ประตูแบบนี้ด้วยนะครับกระบะที่ผมขับนี่ก็จะเป็น2ประตูเป็นตอนเดียวก็มีนะครับไม่ค่อยได้ใช้กระบะสูงแบบนี้ ทัศนวิสัยดีจริง ใช่ทัศนวิสัยดีมากขับแบบสบายใจครับไม่ต้องกลัวเรื่องหลุมเรื่องฝาท่อเลย นุ่มหนึบนะ ใช่เนี่ยกำลังดีเลยเนี่ยขับในเมืองแบบนี้สำหรับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับเราจะไม่สามารถดูบนหน้าจอด้านหน้าได้เขาจะบอกเป็นระยะทางที่เหลือตรงนี้ก็บอกระยะทางที่เหลือนะครับ449กิโลเมตรถ้าจะดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยเราต้องเลื่อนลงมาตรงนี้ 99% นี่ขับมา6กิโลเมตรแล้วแบตยังเหลือ 99% อยู่เลยนะครับลองยกเท้าตอนนี้เริ่มรีเจนได้แล้วถ้ารีเจนนะครับเราสังเกตเดี๋ยวผมต้องเลื่อนตรงนี้นิดนึงถ้าอยากจะเห็นว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่ากดเร่งความเร็วนะครับแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งกราฟิกตรงนี้ไม่แตกต่างนะครับนึกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้เห็นว่ากำลังรีเจนแต่ว่าเราดูจากแถบการใช้พลังงานขวามือสุดได้เลยถ้ารีเจนก็จะติดลบแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในคันนี้เนี่ยถ้าเราใช้งานระบบช่วยขับเขาจะไม่รีเจนนะครับเวลาที่ชะลอความเร็วระหว่างที่ใช้ระบบช่วยขับจะเป็นการใช้เบรกเพื่อชะลอความเร็วนะครับก็แปลว่าเวลาเราขับทางไกลแล้วก็ใช้ระบบช่วยขับเนี่ยมันจะไม่ได้ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับไม่ต้องทางไกลก็ได้นะเวลาขับใช้งานทั่วไปในเมืองก็ได้มันจะไม่มีการรีเจนก็จะกินไฟกว่าขับเองนะครับจริงๆผมว่าตรงนี้เขาน่าจะแก้ให้มันมีการรีเจนนะมันจะได้ประหยัดไฟกว่านี้นะครับถ้าเรามาดูที่หน้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยเวลารีเจนเนี่ยมันจะวิ่งไปทางด้านแบตเตอรี่แต่ถ้ากดเร่งความเร็วมันจะวิ่งออกมาจากแบตเตอรี่นะครับหน้านี้ยังพอแตกต่างแต่ว่าไอ้หน้าที่ให้เห็นว่าใช้งานมอเตอร์แบบชัดเจนตรงเนี้ยกับล้อเนี่ยจะไม่แตกต่างกันหน้านี้ก็ดูได้เหมือนกันพอเป็นขับ4มอเตอร์2ตัวรูปมอเตอร์ก็จะติดขึ้นมา2ตัวแต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นโหมดประหยัดนะครับมอเตอร์ก็จะเหลือตัวเดียวทำไมมีกราฟิกในโหมดประหยัดนี่เองมอเตอร์ก็จะเป็นสีฟ้าอยู่ที่ด้านหลังอย่างเดียวแต่ที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เราใช้ระบบช่วยขับพวก Adaptive Cruise Control แบบนี้นะครับถึงแม้เราขับอยู่ในโหมดสปอร์ตเนี่ยมอเตอร์จะทำงานเพียงแค่ตัวเดียวนะครับเฉพาะมอเตอร์ด้านหลังตอนชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยก็ขึ้นระยะทางเป็น455กิโลเมตรตามสเปคเลยนะครับเราขับมาแล้ว 8.5 กิโลเมตรแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 98% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอตอนนี้อยู่ที่ 20.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นการขับระยะทางสั้นๆนะตัวเลขมันก็จะสูงสักหน่อยมันก็ต้องขับระยะทางมากกว่านี้มาถึงเซ็นทรัลพระราม3แล้วนะครับใกล้ๆนี้เองแล้วก็ที่ความเร็วต่ำนะครับพอเรากดเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะเปิดกล้องรอบคันนะครับคันนี้ต้องเรียกว่า540องศาเพราะว่ามีมุมด้านใต้รถให้เราเห็นด้วยสำหรับภาพด้านใต้รถเนี่ยเขาไม่ได้มีกล้องอยู่ด้านใต้นะครับใช้กล้องด้านหน้าเก็บภาพไว้ก่อนที่เราจะขับผ่านเนี่ยแล้วเขาก็เอาภาพนี้มาจำลองให้เห็นด้านใต้รถนะครับบางคนอาจจะนึกว่าข้างล่างเนี่ยมันมีกล้องอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่มีนะครับพอเป็นรถคันใหญ่ๆตอนแรกผมนึกว่ามันจะต้องระวังมากขึ้นนะแต่ผมรู้สึกว่าพอเขามีตัวกล้อง360องศาเนี่ยเวลาที่เราขับบริเวณที่แคบๆตัวกล้องก็ช่วยได้พอสมควรเลยนะครับ
แต่ปกติผมเองนี่ก็ขับ SUV อยู่ด้วยคันมันก็ไม่ได้เล็กมาก พอมาลองขับคันนี้เนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งแต่เราก็พอจะประมาณระยะคร่าวๆได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างเบาเลยนะถือว่าใช้งานสะดวกนะครับถ้าเทียบกับกระบะและสำหรับกระบะเนี่ยผมก็ขับใช้งานอยู่ทั่วไปเหมือนกันนะครับทั้งแบบตอนเดียวแล้วก็แบบที่เป็น Space Cab นะครับอันนั้นอ่ะมันจะรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยหนักกว่ากันพอสมควรเลยคือผมเนี่ยจะถนัดขับแบบมือเดียวนะครับมันสะดวกดีเวลาที่ผมหมุนพวงมาลัยยิ่งถ้าบางทีเราขับกระบะที่มันเป็นเกียร์แมนนวลเนี่ยอีกมือหนึ่งเราต้องคอยเปลี่ยนเกียร์อยู่แล้วด้วยทำให้จะถนัดขับแบบมือเดียวมากกว่าด้วยนะครับเวลาที่จอดอะไรเนี่ยผมก็จะหมุนแบบมือเดียวสะดวกดีโอเคครับตอนนี้เจอที่จอดแล้วนะเดี๋ยวมาลองดูนะครับนี่มีทั้งรถจอดอยู่ด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราลองถอยจอดบริเวณนี้ดู ให้เราไปถ่ายข้างนอกไหม ไม่ต้องหรอก โอเค แล้วก็เข้าเกียร์ R นะครับคันนี้เนี่ยเวลาเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ D ต้องดัน2ครั้งนะครับดันทีแรกเนี่ยมันจะไปเข้าเกียร์ว่างก่อนดันอีกทีหนึ่งถึงจะไปเข้าเกียร์ R หรือว่าเกียร์ D นะครับเกียร์ D ก็คือดึงถอยหลังมาส่วนเกียร์ R เนี่ยพอมาใช้แรกๆเนี่ยมันยังไม่สะดวกนะแล้วก็ เจอแล้วครับเนี่ยรถคันใหญ่เนี่ยต้องเนี่ยถ้าเราซื้อมาใช้งานจนชินแล้วก็อาจจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมเพิ่งใช้งานวันแรกเลยนะครับเวลาที่เราต้องถอยรถแล้วก็เปลี่ยนเกียร์แบบเร็วๆเนี่ยพอต้องกด2 พอต้องกด2จังหวะมันไม่ เสีย คุ้น จังหวะนิดนึง แต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยรู้แล้วว่ามันต้อง2จังหวะก็กดไปโอ้ย พอรถใหญ่นะถอยจอดแบบนี้ คือ ก็ ต้องบอกว่ารถเล็กอะจังหวะแบบนี้ก็ไม่ง่ายมากนะ เพราะว่าด้านหน้ามันมีรถจอดด้วยไง โอเคแต่ก็ตัวกล้องรอบคันก็ช่วยได้พอสมควรแหละสำหรับรถคันใหญ่แบบนี้นะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าเวลาเข้าเกียร์เนี่ยมันต้องดัน2ทีโอเคก็ไม่ได้ยากมากนะ เข้าได้แล้วครับอันนี้ก็เดี๋ยวจอดให้มันกลางช่องสักหน่อยดีว่าคันด้านขวาเนี่ยเป็นไม่ได้รถคันใหญ่นะครับเหลือที่ด้านขวาอยู่แล้วก็กล้องด้านหลังเนี่ยก็โอเคนะผมจอดชิดซ้ายไปหน่อยนะด้านขวายังเหลือที่อยู่เลยดันผิดด้านด้วยนะครับเอาใหม่เราก็ดูตรงนี้ว่ารถเราอยู่ตรงกลางนะครับกล้องก็ถือว่าคมชัดดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับละเอียดมากแล้วก็คันนี้เนี่ยที่ติดตัวตะขอลากจูงมาแล้วด้วยนะครับในกล้องก็มองเห็นนะเราก็สังเกตจากตรงนี้ได้ตอนที่รับรถมาเนี่ยผมก็กลัวว่าผมจะไปถอยแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปโดนพวกวัตถุหรือว่ารถข้างหลังหรือเปล่านะครับก็คือเราสามารถมองผ่านกล้องได้เลยนะครับเข้าเกียร์ P มันจะมีปุ่ม P แยกออกมานะครับสำหรับการเข้าเกียร์จอดแล้วก็กดเราเข้าเกียร์ P มันจะต้องรอแป๊บหนึ่งตัวกล้องเขาถึงจะปิดลงไปนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเราสามารถกดที่ตรงนี้นะครับมาดูที่แอปตรงนี้ก็ได้มันจะเขียนว่า RVM นะครับก็คือกล้องด้านหลังน่าจะมาจาก Rear View Monitor หรือเปล่าจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆว่าเรามองกระจกมองหลังนะแต่ว่าใช้กล้องที่อยู่บริเวณฝาท้ายด้านหลังนะครับทำมาเป็นรูปแบบนี้ก็เอาไว้มองแทนกระจกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเรียบร้อยนะขับมาถึงเซ็นทรัลพระราม3นะครับระยะทางทั้งหมด10กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 98% นะครับจอดเรียบร้อยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 21.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้2 ทุ่มพอดีเลยแล้วก็ผมกดสตาร์ทรถกลับมานะครับเขาจำโหมดการขับขี่ไว้ด้วยนะครับตอนที่ผมขับมาก็ใช้เป็นโหมด Eco แล้วนี่กลับมาถึงกดสตาร์ทรถกลับมาก็ยังอยู่ในโหมด Eco เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นรถกระบะที่
ขับง่ายในแง่ของน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ค่อนข้างเบาเลยแหละ ผมเปิดให้ดูในโหมดการขับนะครับเนี่ยตั้งพวงมาลัยไว้ที่สปอร์ตแล้วนะครับ ขับที่ความเร็วต่ำก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมากนะถ้าเทียบเนี่ยผมว่ายังอาจจะเบากว่ารถเก๋งหรือ SUV ไฟฟ้าบางรุ่นเลยนะครับถ้าเทียบกับ Tesla เนี่ยเบากว่าแน่นอน Tesla นี่พวงมาลัยค่อนข้างหนักนะครับผมขับ Tesla บางทียังต้องปรับไว้แบบเบาสุด เป็นไงบ้าง โอ้ ล โห งทางลงของเซ็นทรัลพระรามสาม อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะแต่ว่าที่เซ็นทรัลพระราม3เนี่ยมาบ่อยอยู่แล้วก็เลย ทางลงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น พอได้ สไปรัลนะคะโค้งแล้วก็โค้งอีกแล้วก็หมุนลงแบบนี้เลยเนี่ย ตอนขึ้นน่ะมันยังเป็นโค้งวงนอกมันจะกว้างกว่านะแต่พอลงเนี่ยเราต้องตีวงออกมาไกลๆหน่อยเนี่ยมันจะต้องระวังทั้งเสาด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาข้างหน้านะเพราะว่ารถเรามัน ยาว กว้างด้วยแล้วก็ยาวด้วย แล้วก็ดูโอเคอยู่นะ ก็โอเคแหละเพราะว่าเรามาบ่อย แต่ถ้ามาครั้งแรกๆเนี่ยต้องระวังหน่อยแต่ถ้าใครใช้รถกระบะอยู่แล้วอาจจะกะระยะไม่ยากนะผมว่าแต่เดี๋ยวขับอยู่แถวๆพระราม3นี่อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยพาขับทางไกลพรุ่งนี้สำหรับคันนี้เนี่ยมีเวลาไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็จะไปใกล้ๆอาจจะแถวๆกำแพงเพชรประมาณนี้นะครับ 200-300 โลยังไม่ได้ไปเชียงใหม่นะ แต่พูดถึงเนี่ยจากพละกำลังที่ให้มาเนี่ย 428 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย500 ไปปลายๆเกือบ 600 เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะขึ้นเขาสบายนะเพราะว่าเป็น 4 wheel drive ด้วย ขึ้นเขาสบายเลยแหละ ในสเปคเองก็บอกว่าเขาเขียนว่าขึ้นทางชัน 95% เลยนะ มันเยอะมากเลย โอ้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครได้อยู่ในกลุ่มของลิดดาร่าเองนะครับ หรือว่ากลุ่ม EV ครับ ก็จะเห็นว่าที่ดอยอ่างขางนะครับ ก็จะมีคูปองนะครับ ที่เขาใช้ลิดดาร่าอยู่แล้วเนี่ย ทั้งขนของหนักทั้งลาก 3 ตันขึ้นอ่างขางได้สบายๆนะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปนี้เลยนะครับ 4 wheel drive หายห่วงเรื่องพละกำลังแล้วก็การขึ้นเขานะครับ มาทดลองขับขึ้นเนินนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นห้าง ลองหยุดบริเวณเนินชันนะครับ ว่าอาการเขาจะเป็นยังไง ผมว่าอาจจะไหลขึ้นเองได้นะ ตอนนี้ความเร็วเหลือ แล้วก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเหยียบให้เป็นความเร็ว0นะครับ เหยียบเบรก 2 ปล่อยเท้าออกจากเบรก ไม่ถอยหลังด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่เคลื่อนที่ขึ้นไปนะ อ๋อก็ ต้ โอ อง เคนะก็ แตะ ไม่ห เบร วาด ก เสียว เบาๆดู แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่ง เนี่ยพอแตะคันเร่งเบาๆนะครับ เมื่อกี้พูดผิด เขาค่อยๆไหลขึ้นไปให้ คือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าน่าจะไหลขึ้นไปเอง ก็เพราะว่ารถที่ผมได้ทดลองนะครับ ที่เป็นในเครือจีลี่ด้วยกันน่ะไม่ว่าจะเป็น Seeker นะครับ Seeker X Seeker 7X 009อ่ะคันพวกนั้นอ่ะสามารถไหลขึ้นเนินเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไหลขึ้นเนินเองได้ แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันนะ อย่าง Geely EX5 เนี่ยก็ไม่ไหลถอยหลังนะ คันนี้เขาก็ไม่ไหลถอยหลังนะครับ ก็อาจจะความเร็วเป็น0แต่ถ้าแตะคันเร่งเบาๆให้เพิ่มเป็นสัก 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยค่อยๆไหลขึ้นไปความเร็ว5-6เร็วขึ้นโดยซ้ำผมไม่ได้แตะคันเร่งเพิ่มนะครับ อันนี้เนินมันอาจจะไม่ได้ชันเหมือนเวลาไปทดสอบขึ้นอ่างขางแต่ก็พอทดสอบการขึ้นที่เป็นเนินคร่าวๆแบบนี้ได้นะครับ เหมือนว่าเวลาเราขับรถติดๆขึ้นสะพานแขวนอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอาการถอยหลังเวลาเราขับช้าๆตามคันหน้านะครับ แบบนี้ก็ดีอยู่นะ ทีนี้ลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นด้วย Eco Mode นะ ตรงนี้ลองอีกที ปล่อยให้รถไหลมานะครับ ไม่แตะคันเร่งเลยนะตรงนี้
ความเร็ว3 2 1 0แล้วก็หยุดอยู่เฉยๆนะครับนี่ผมไม่ได้กดเปิดออโต้โฮลด้วยนะ เมื่อกี้เหมือนถอยลงนิดนึง นิดเดียวแล้วก็หยุดถ้าเป็นบางคันเนี่ย ไหลถอยหลังไปแล้วแตะคันเร่งเบาๆนะครับให้ความเร็วขึ้นมา 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทีเนี้ยรถจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมาเองได้แล้วนะครับเนี่ย5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับโอเคเลยนะถ้าเทียบกับกระบะแต่ก่อนนะครับหรือว่ากระบะที่เป็นเกียร์แมนนวลอยู่ก็ได้ใครที่ขับแรกๆเนี่ยมาเจอขึ้นเนินนี้ยากเลยนะทั้งเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์นะครับได้ทดสอบขึ้นเนินให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแสงสว่างไฟหน้านะครับตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าลานจอดรถก็ถือว่ามืดในระดับหนึ่งพอจะดูแสงสว่างไฟหน้าได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะดูแสงสว่างไฟหน้านะผมถ่ายให้ดูที่บริเวณแผงด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีที่ปรับเกี่ยวกับตรงนี้เป็นไฟที่ส่องกระบะด้านท้ายนะครับที่ได้เปิดให้ดูก่อนที่จะขับออกมาแล้วก็ปุ่มหมุนตรงนี้เอาไว้ปรับแสงสว่างจอด้านหน้าคนขับนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะลดแสงลงให้ดูอันนี้ลดลงผมว่าแสงที่ลดลงตรงนี้นะครับถ้าขับถนนที่มืดกลางคืนจริงๆเนี่ยมันยังรู้สึกว่าเป็นสีเทาๆอยู่นะครับอาจจะมีการแยงตาได้นิดหน่อยตอนนี้นะครับแค่เราดับไฟในห้องโดยสารลงเนี่ยก็เห็นได้ชัดแล้วดูเทียบกันนะครับตรงนี้ส่วนหน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางเนี่ยเราสามารถปิดจอกลางได้นะครับตอนขับก็สามารถปิดได้นะกดผิดปุ่มนะครับตรงนี้สามารถปิดจอกลางได้เลยไม่แยงตาจอด้านหน้าเนี่ยก็จะออกเทาๆนิดนึงส่วนพวกตัวหนังสือนะครับที่เป็นสีขาวก็ถือว่าเขาดิมลงในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะไม่แยงตามากก็ได้นะอยู่ในระดับกลางๆนะครับคราวนี้มาดูที่ปุ่มตรงนี้กันต่อนะครับตอนนี้ไฟมืดลงแล้วเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์เนี่ยก็จะมีไฟที่เป็นแบ็คไลท์อยู่ข้างหลังด้วยนะครับถัดมาตรงเนี่ยมันจะเอาไว้ปรับความสูงของไฟหน้าเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับเราดูจากด้านนอกตรงนี้เลยปรับได้0 ถึง 3นะครับอันนี้คือก้มต่ำสุดแล้วก็ปรับเงยขึ้นไปนี่นะครับก็สะดวกดีนะครับเราปรับตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเข้าไปกดปรับในจอนะครับเนี่ยสามารถกดปรับได้เลยแล้วก็ตัวแสงสว่างไฟหน้านะครับผมว่ามันสว่างไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะอันเนี้ยให้ดูในรถนะครับในรถติดฟิล์มมาแล้วนะแต่ว่าคันนี้ติดฟิล์มค่อนข้างสว่างเลยนะครับดูผ่านฟิล์มกับดูผ่านภายนอกรถเนี่ยต่างกันแค่นิดเดียวเองแล้วก็ผมจะพาไปดูที่ด้านนอกตัวรถนะครับเนี่ยเราจะเห็นแสงสว่างที่ส่องออกไปนะครับมันก็ไม่ได้กระจายแล้วก็เข้มมากนะเพราะว่าตัวโคมนะครับเราสังเกตดูในโคมนี้ได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆมันจะเป็น LED อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้แล้วก็สะท้อนลงมาที่ Reflect นะครับไม่ได้เป็นพวกโคมโปรเจคเตอร์ LED แสงสว่างก็เลยไม่ได้ถึงกับสว่างมากผมเห็นในกลุ่มนะครับเขาก็จะมีแบบเอาไปติดไฟเพิ่มเนี่ยช่วยให้ความสว่างเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็ลองเข้าไปดูในกลุ่ม Lidara Thailand ได้เลยนะครับเท่าที่เราเอามาถ่ายให้ดูบริเวณนี้เนี่ยสำหรับแสงสว่างไฟหน้าผมว่าถ้าขับในเส้นทางที่มืดตอนกลางคืนเนี่ยแล้วถ้าใครติดฟิล์มเข้มมากแสงสว่างไฟหน้าอาจจะมองได้ไม่ค่อยสว่างนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วก็ดูช่วงที่เราจอดอยู่บริเวณมืดๆตรงนี้นะครับเห็นโลโก้ด้านหน้านะครับเด่นมาแต่ไกลเลยแล้วก็เดี๋ยวลองไปกดเปิดไฟสูงดูนะครับผมดันไฟสูงนี่คือไฟสูงแล้วนะไฟสูงสว่างขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับแค่นี้เองผมว่าไฟต่ำเนี่ยเข้มกว่าไฟสูงอีกนะเดี๋ยวลองปรับให้โคมแสงสว่างยกขึ้นกว่านี้นิดนึงนะประมาณนี้นะครับลองกดไฟสูงดูอีกรอบโอเคไฟสูงก็สูงขึ้นตามนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าความเข้มของแสงเขาเนี่ยไม่ค่อยมากนะครับเป็นอย่างที่บอกเลยนะตัวไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นคล้ายๆของ MG4 เลยนะครับที่มันจะเป็น Reflect เหมือนกันและเดี๋ยวมาดูที่ไฟด้านท้ายนะครับตอนที่เราจอดอยู่บริเวณมืดๆแบบนี้เนี่ยไฟด้านหลังนี่ก็สว่างดีมากนะครับสำหรับไฟท้ายตอนกลางคืนแบบนี้
2ป้ายทะเบียนเนี่ยยังเป็นสีส้มอยู่นะครับหลอดที่ส่องลงมาตรงนี้ก็ไม่ค่อยสว่างมากนะใครก็อาจจะเอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับให้เป็นไฟสีขาวอาจจะมองได้ชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับไฟ2ป้ายทะเบียนเดี๋ยววันนี้เราก็จะออกเดินทางไปต่างจังหวัดกันนะคะกับ Riddler RD6 ซึ่งวันนี้เนี่ยจากกรุงเทพนะคะจะเดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นทริปแบบไปเช้าเย็นกลับนะคะระหว่างทางเดี๋ยวจะได้ดูเรื่องของฟีลลิ่งการขับขี่ด้วยไปเลยค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับระยะทางที่โชว์บนหน้าจอเป็นมาตรฐาน NEDC 455 กิโลเมตรเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับให้เป็น WLTP จะเหลือประมาณ382 กิโลเมตรอันนี้เนี่ยก็จะใกล้เคียงการขับใช้งานจริงที่ความเร็วประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็น455เนี่ยจะต้องใช้ความเร็วสักประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มาดูหน้าจอนะครับหน้าจอก็เหมือนกันขึ้นเป็น455 กิโลเมตรแล้วก็ไมล์สะสมรวมย่อยตรงนี้นะครับเราสามารถกดตรงนี้รูปตรงนี้ที่พวงมาลัยนะครับพอกดเนี่ยมันจะเป็นเมนูตัวนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถกดซ้ายขวาเลือกดูข้อมูลต่างๆได้แรงดันลมยางนะครับหน้า37หลัง39แล้วก็ตรงนี้ทริปจะมี2อันนะครับตั้งแต่การชาร์จครั้งสุดท้ายหรือว่าจอดรถเราสามารถเซตได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือไมล์สะสมรวมย่อยตรงนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีรูปพินสีส้มอยู่ด้านล่างเราสามารถกดปักหมุดได้นะครับพอกดปักหมุดปุ๊บมันจะขึ้นมาโชว์อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับเลือกได้อันใดอันหนึ่งนะครับแต่ละอันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีพินอยู่ที่ด้านล่างแล้วก็การรีเซ็ตเนี่ยกดที่ตรงนี้ค้างไว้นะครับมันจะรีเซ็ตเป็น0ตอนนี้เนี่ยผมกดรีเซ็ตเรียบร้อยคลิปหลังจากการชาร์จจะรีเซ็ตให้เองเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับไมล์สะสมรวมย่อยเนี่ยอันนี้เราจะต้องรีเซ็ตเองแล้วก็การกดพินนะครับเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้บอกไว้ก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้ก็คือกดโอเคนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ากดปุ่มตรงกลางเอาพินออกแล้วก็กดพินไว้แบบนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่28ธันวาคมนะครับระหว่างทางเนี่ยก็น่าจะได้เจอรถติดเลยแหละเพราะว่าเป็นช่วงออกเดินทางปีใหม่นะครับเมื่อวานเนี่ยวันเสาร์ผมลองกดดูในแผนที่เนี่ยก็เห็นรถติดเป็นระยะเลยนะครับแล้วก็พวกสถานีชาร์จเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับแล้วเดี๋ยวดูวันนี้เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับที่เราจะไปชาร์จเนี่ยต้องรอคิวนานขนาดไหนผมขับอยู่ในโหมดประหยัดนะครับในโหมดนี้เนี่ยจะขับมอเตอร์ตัวหลังเป็นหลักเลยนะครับที่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อคืนนี้คือถ้าขับใช้งานทั่วไปแบบนี้นะครับขับเคลื่อนแค่ล้อหลังเนี่ยพละกำลังมันก็โอเคแล้วนะครับไม่ได้รู้สึกช้าเลยนะแม้จะอยู่ในโหมดประหยัดนะครับแค่เรากดคันเร่งลงไปลึกหน่อยเนี่ยมันก็พุ่งออกไปได้เร็วแล้วนอกจากว่าเวลาเราบรรทุกหนักมาหรือว่าไปขึ้นเขานะครับค่อยไปใช้โหมดสปอร์ตที่ขับ4ก็ได้หรือใครชอบแบบอัตราเร่งแรงๆนะครับก็เลือกเป็นขับ4แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยลองขับใช้งานเป็นโหมดขับ2เป็นหลักดูนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงและเดี๋ยวในช่วงที่เราทดสอบการใช้พลังงานแถวถนนสายเอเชียเนี่ยค่อยทดสอบกันดูอีกทีเทียบระหว่างขับ2กับขับ4นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองเปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับเราต้องกดสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนฝั่งซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นรูปรถแล้วก็รูปเข็มไม้นะครับพอกดปุ๊บมันจะมีรูปพวงมาลัยสีเทาขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยกดที่ตรงกลางนี้นะครับดันขึ้นหรือลงก็ได้ถ้าดันลงเป็นการเซตถ้าดันขึ้นเป็นรีซูมนะครับก็จะใช้ความเร็วสุดท้ายที่เราเคยเซตไว้แล้วก็ดันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับตอนนี้เนี่ยเข้าโค้งอยู่นะครับรถเขาก็ควบคุมพวงมาลัยให้เข้าโค้งตามไปด้วยแล้วก็เซตระยะห่างจากคันหน้านะครับเมื่อกี้มันเซตไว้ไกลเลยเว้นระยะห่างค่อนข้างไกลนะครับค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นแล้วตรงนี้เขามีชะลอในโค้งนะมันช้าเกินไปนะอันนี้ผมเหยียบคันเร่งรถคันหน้าเขาชิดมาที่เส้นจราจรนะครับอันนี้เป็นเสียงเตือนพวก Blind Spot แล้วก็เสียงเตือนชิดเส้นเลนนะครับโอเคตอนนี้เพิ่มความเร็วขึ้นมาที่106-107กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับลองดูบริเวณจุดข้างหน้านี้นะเป็นยังไงโอ้โหเส้นจราจรมั่วไปหมดเลย เฮ้ยรถเขาก็พอจะไปได้นิดนึงนะครับแต่ว่าเสียงเตือนเนี่ยจะประมาณนี้นะครับมีร้องเตือนอยู่เรื่อยๆถ้าเจอพวกเส้นจราจรหรือว่า Blind Spot นะครับที่เราขับไปชิดเส้นจราจร
ตรงนี้ความเร็ว108กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่รู้สึกว่าเร็วนะ รู้สึกว่ามันเร็วๆอยู่นะ เพราะว่ารถสูงด้วยมั้ง ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า เทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับ ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS อยู่ประมาณ96กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ความเร็วบน Google Map อยู่97นะครับคือมันจะอยู่ประมาณ96ถึง97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ่ายให้ดูบน GPS นี่อีกทีเนี่ยจะอยู่96กลางๆแล้วก็ขึ้นไป97นะครับก็ทั้ง GPS ตรงนี้แล้วก็ Google Map ก็ค่อนข้างตรงกันเลยนะครับตอนนี้แผนที่ที่ใช้งานเนี่ยผมใช้ Google Map ใน Apple CarPlay นะครับ Apple CarPlay คันนี้จะต้องเสียบสายนะครับยังไม่สามารถใช้แบบไร้สายได้นะตอนนี้ต้องเสียบแบบเสียบสายไว้กับพอร์ตทางด้านขวานะครับเวลาที่เราต้องการใช้ Apple CarPlay มันก็จะเป็น USB-A ที่ต้องเสียบออกมานะครับส่วนฝั่งมือถือเราเนี่ยก็อาจจะเป็น USB-C หรือเป็น Lightning ก็ได้นะครับสำหรับ iPhone ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น iPhone 17 Pro นะครับมันก็จะเป็น USB-C ฝั่งที่เสียบกับมือถือแล้วก็ลองกดให้ดูนะครับตรงนี้ก็คือเต็มจอเลยนะครับสำหรับ Apple CarPlay เนี่ยขึ้นมาเต็มตรงนี้เลยเหมือนเป็น iPad เครื่องหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราจะใช้เมนูของตัวรถเนี่ยเลื่อนจากด้านล่างขึ้นมานิดนึงก็จะมีเมนูขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าจะออกก็กด Home ก็ออกมาหน้านี้แล้วนะครับตัวหน้าจอบนรถเนี่ยเมนูมันจะเป็นสีเทาๆสีดำนะครับถ้าตอนกลางวันเนี่ยมันจะสะท้อนตัวกระจกมันจะสะท้อนแบบรอบๆข้างเราได้ง่ายคือผมลองหาดูแล้วอ่ะมันไม่สามารถเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นสีขาวได้นะครับพยายามหาแล้วนะผมไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนได้หรือเปล่าถ้าคันอื่นเวลาเราเลือกไปพวกระบบหรือหน้าจอมันจะมีเปลี่ยนพื้นหลังเมนูให้เป็นสีขาวได้นะครับแต่คันนี้ผมหาไม่เจอส่วน wallpaper เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้เนี่ยสังเกตเวลาที่ผมเปลี่ยน wallpaper เป็นสีขาวนะครับถึงแม้มันจะสะท้อนเนี่ยแต่มันมองข้อมูลต่างๆได้ดีกว่าเวลาที่เป็นพื้นหลังสีดำแบบอย่างนี้นะครับพื้นหลังสีดำมันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันสะท้อนเราเยอะในตอนกลางวันถ้ากลางคืนโอเคนะครับและในคันนี้เนี่ยเขาก็มีแผนที่ให้มาด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าพอดีคันนี้เป็นรถทดสอบไม่ได้ใส่ซิมมาตัวแผนที่มันจะเป็น Petal Map ของหัวเว่ยนะครับจะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ไม่ได้ต่อเน็ตกับตัวรถไว้พอวิ่งเกินระยะที่ผมทดสอบเปิดมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะไม่โหลดแมปตามนะครับถ้าคันที่ลูกค้าได้รับมอบเนี่ยมันจะมีซิมติดรถมาให้แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแต่นี้ถ้าเราต้องการใช้จริงๆก็ต้องแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือเข้ามาให้หน้าจอรถก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งาน Petal Map ได้ขับมาถึงรังสิตแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% พอดีระยะทางที่ขับมา 41.5 กิโลเมตรแบตเตอรี่ 1% ก็ได้ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับสำหรับความเร็วที่ขับมาประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางด่วนนะครับส่วนใหญ่ใช้ Adaptive Cruise ที่ความเร็ว 100 ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 24 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับนี่ขับมาในโหมด Eco ขับ 2 นะครับการใช้พลังงานนี้ดูจะค่อนข้างสูงนะเดี๋ยวดูการขับแบบยาวๆอีกทีนะครับนี่เพิ่งมาได้40 กว่ากิโลเมตรตอนนี้รถยังถือว่าไม่ติดมากนะครับก็มีรถค่อนข้างเยอะสักหน่อยแล้วมาดูในแผนที่นะครับน่าจะไปเจอรถติดเป็นระยะนะครับอันนี้ก็แถวอยุธยานะครับเนี่ยรถติดอยู่ช่วงนี้อ่างทองนะครับเป็นสีเหลืองๆอยู่ดูว่าจะเจอรถติดขนาดไหนแต่ว่าเส้นทางเหนือผมว่ามันจะไม่ติดเท่ากับที่ไปทางโคราชไปทางอีสานนะครับขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับรถติดตั้งแต่ต้นทางเลยระยะทางที่ขับมาตอนนี้57กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 88% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้ลดลงมาเหลือ 21.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรถติดๆแล้วก็ขับความเร็วต่ำแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยกินไฟแล้วนะครับผมกดเปิดใช้งานระบบ Adaptive Cruise นะครับทำงานร่วมกับระบบ Lane Centering พอรถติดๆแบบนี้นะครับเปิดใช้งานระบบช่วยขับอันนี้ก็จะสบายขึ้นหน่อยนะเซตความเร็วไว้เยอะๆหน่อยนะครับถ้ากดขึ้นไป1ทีเนี่ยมันจะขึ้นทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ากดค้างไว้จะขึ้นทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราเปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับ
เราเปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับช่วงเดินทางเทศกาลแบบนี้เนี่ยรถติดตัวรถก็ช่วยทำความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้านะครับเราก็ไม่ต้องคอยแตะคันเร่งแตะเบรกสลับไปมาบ่อยๆนะคอยดูรถคันหน้าไว้นะครับเมื่อกี้หยุดอยู่แป๊บหนึ่งพอรถเคลื่อนที่ออกไปเนี่ยเขาก็เคลื่อนตามออกไปเลยนะครับไม่ต้องกดลงไปที่คันเร่งผมรู้สึกว่ารถเขาค่อนข้างจะชิดไปทางเลนทางด้านซ้ายนิดนึงนะไม่ค่อยกลางเลนไม่แน่ใจว่าทำไมไปชิดซ้ายแต่ตอนนี้กลับมาอยู่ตรงกลางแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะที่ความเร็วต่ำแต่ว่ามันมากกว่า20แล้วทำไมรถมาชิดทางด้านซ้ายจังซ้ายมือก็มีรถบรรทุกมานะครับโอ้เวลาเบรกนี่ถือว่าเบรกแรงไปนิดนึงนะลองดูนะครับผมจะลองไม่จับที่พวงมาลัยดูนะถ้าเป็นความเร็วต่ำสลับหยุดนิ่งแบบนี้เนี่ยเขาจะเตือนให้เราจับพวงมาลัยหรือเปล่าในบางคันถ้าขับความเร็วต่ำๆจะไม่ค่อยเตือนนะครับแต่พอความเร็วสูงสัก15วินาทีก็จะเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะนี่มันน่าจะเกิน15วินาทีแล้วนะครับใน Zeekr 7X เนี่ยที่ความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราสามารถปล่อยพวงมาลัยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็อยู่ในเครือเดียวกันนะครับ Geely แต่ว่ารถเขาชิดเส้นเลนทางด้านซ้ายไปหน่อยนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยผมเลยต้องหักพวงมาลัยออกมาทางขวานะครับเอาใหม่ลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่มีรถมาทางตรงกลางแล้วเมื่อกี้มีรถมาตรงกลางนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจทำไมรถเขาไม่อยู่ตรงแบบกลางเลนนะครับมาชิดทางเส้นซ้ายไปหน่อยแล้วพอมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาตรงกลางที่มันจะค่อนข้างแคบนะครับแต่ความสะดวกก็คือไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ได้นะครับเราก็คอยนั่งแล้วก็คอยดูรถข้างๆนะครับดูว่ามันอาจจะมีผิดพลาดอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็นั่งดูหรือจะเซตให้ระยะห่างอยู่ในระดับที่ปลอดภัยก็ได้นะครับนี่ผมก็เซตไว้ระดับ1นะก็เว้นระยะห่างประมาณครึ่งถึง1คันรถนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วถ้าช้าๆหน่อยเขาก็จะขับเข้าไปใกล้ๆนะครับโอเคเลยนะเนี่ยขับรถติดแบบนี้นะครับเตือนให้จับพวงมาลัยแล้วแต่ก็ปล่อยได้นานอยู่ผมลองจับพวงมาลัยก็เลิกเตือนนะครับสรุปว่าเมื่อกี้ที่เจอรถติดเนี่ยมีอุบัติเหตุนะครับทางเลนขวาสุดแล้วก็เดี๋ยวแวะปั๊มปตท.บางปะอินกิโลเมตรที่58นี้ก่อนนะครับที่นี่เนี่ยก็มีสถานีชาร์จ EV Station ทั้งหมด8หัวชาร์จเลยนะครับมีมาตั้งใหม่6หัวแล้วก็ของเก่าอีก2หัวชาร์จโอ้โหวันนี้เนี่ยรถเยอะเลยนะครับทั้งรถที่มาชาร์จแล้วก็รถที่จอดอยู่ภายในปั๊มแต่รถที่มาชาร์จเนี่ยยังว่างอีก1 2 3 4หัวชาร์จเลยนะมันเป็นช่วงจุดออกเดินทางนะครับสำหรับใครที่อาจจะพักคอนโดหรือไม่ได้ชาร์จที่บ้านเนี่ยก็มาแวะชาร์จจุดนี้ก่อนได้นะครับแต่ว่าที่ผมบอกไปนะรถจอดแน่นเลยนะครับปกติปั๊มนี้รถไม่เยอะขนาดนี้แบตเหลือ 86% นะครับกับระยะทาง63กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ 21.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อรถนี้แน่นปั๊มเลยวันนี้จอดยาวกันจนทางออกเลยนะครับเพราะว่าด้านในก็ค่อนข้างแน่นไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะทดสอบพวกการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆได้สักขนาดไหนนะครับที่ความเร็วต่ำนะครับพอเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเปิดกล้องขึ้นมาแล้วก็ตัวกล้องที่ใช้มองด้านหลังตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับสมมุติว่าเราบรรทุกของมาด้านท้ายเนี่ยแล้วมันบังตัวกระจกมองหลังเราก็ดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อวานผมก็ลืมคิดไปว่าเราจะใช้อันนี้ตอนไหนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะถนัดมอง
จากกระจกมองหลังตำแหน่งนี้นะครับแต่ว่าถ้ากระบะเนี่ยแล้วเรามีบรรทุกด้านท้ายเนี่ยมันจะโดนบังนะครับก็ดูจากกล้องตัวนี้ที่ติดอยู่ที่ฝาท้ายนะครับตรงนี้ก็สะดวกดีกล้องตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดดูได้ตลอดเวลานะครับจะไม่ปิดลงไปถ้าเราไม่กดปิดไปเองยกเว้นว่ากล้องรอบคัน540 องศานะครับตัวนั้นเนี่ยพอความเร็วเกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็จะดับลงไปนะครับเซตมาเหมือนกันเลยนะครับในค่ายจีลี่เนี่ยทั้งจีลี่ทั้งซีเกอร์ก็เหมือนกันที่ความเร็วสูงไม่ได้ให้ดูกล้องรอบคันนะครับอันนี้จะเป็นเสียงเตือน blind spot นะครับขับออกมาจากปั๊มได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะความเร็วที่ใช้ได้วันนี้ก็อยู่80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมอาจจะทดสอบแบบความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยาวๆไม่ได้ถ้ารถเยอะขนาดนี้ก็อาจจะดูเป็นแบบนี้แทนก็ได้นะครับเนี่ยมันก็อยู่ประมาณความเร็ว80นะครับมี70บ้าง80บ้าง90บ้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขับดูสัก10 กิโลเมตรถ้าขับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะดูว่าถ้าขับแบบความเร็วไม่สูงช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างขึ้นมาสัก90ละขับมาถึงสิงห์บุรีแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 70% กับระยะทางที่วิ่งมา140 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมตอนนี้อยู่ที่ 19.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับส่วนใหญ่ความเร็วที่ใช้ตั้งแต่เข้าถนนสายเอเชียมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 70-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะเนี่ยพอช่วงนี้เนี่ยเริ่มจะทำความเร็วเกิน90ได้บ้างบางช่วงนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก328 กิโลเมตรกับแบตเตอรี่ 70% ถ้าเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันเยอะกว่าระยะทางที่เคลมอีกนะครับหากเราใช้ความเร็วแบบเรียกว่า 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่คือถ้าขับเทศกาลรถติดๆแบบนี้เนี่ยระยะทางที่วิ่งเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกับระยะที่เคลมเลยนะครับแล้วก็ผมลองทดสอบการใช้พลังงานดูนะช่วงรถติดๆเนี่ยขับ70 80 90นะครับในโหมด Eco การใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 17-18 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ในโหมดสปอร์ตนะครับที่ความเร็วเดียวกันเลยนะ 70-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 18-19 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับก็จะกินต่างกันอยู่ประมาณ1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับระหว่างขับ2กับขับ4ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะเพิ่งเข้าเขตชัยนาทเลยนะครับขับมาแล้ว160 กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 66% นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลนะความเร็วที่ใช้ได้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเป็นความเร็วแบบนี้เนี่ยรถไฟฟ้าจะวิ่งได้ระยะทางใกล้เคียงกับที่เคลมเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าบวกกันตอนนี้เนี่ยมันมากกว่าระยะที่เคลมด้วยซ้ำขับมาแล้ว162 กิโลเมตรระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีก308 กิโลเมตรนะครับเอารวมกันเนี่ยมันเกิน455 กิโลเมตรไปแล้วนะค่ะตอนนี้ที่เห็นสภาพจราจรเนี่ยถือว่าลดน้อยแล้วนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยถนน4เลนเนี่ยรถเต็มหมดเลยนะคะแม้แต่ไหลทางนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยก็ได้ขับมาเป็นวันที่2แล้วเนาะเบาะเป็นยังไงบ้างคะคันนี้นี่ที่ให้มาจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะก็เท่าที่ขับมาตอนนี้นะก็ถือว่านั่งโอเคดีอยู่นะแล้วที่ดีเลยก็คือมีเบาะลมเย็นซึ่งคันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะก็คือเบาะลมเย็นให้มา4ที่นั่งเลยนะคะที่นั่งด้านหน้า2ที่นั่งแล้วก็ที่นั่งผู้โดยสารแถว2อีก2ที่นั่งเลยอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะการเดินทางไปแบบครอบครัวที่ด้านหลังมีผู้โดยสารด้วยเนี่ยการที่มีเบาะลมเย็นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกคลายร้อนนะแล้วก็คลายความอึดอัดเวลาเราขับทางไกลได้ดีตัวเบาะนะคะสำหรับเบาะคู่หน้าทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยเขาก็สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้6ทิศทางด้วยจากที่นั่งมาก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะไม่ดันศีรษะนะคะตัว headrest แล้วก็สามารถปรับได้เป็นระบบแมนนวลด้วยเพื่อให้พอดีกับตัวคุณแล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้พอดีว่ารถคันนี้ไม่มีหลังคากระจกนะครับผมเลยต้องเอาขากล้องมายึดกับตัวขาที่รองศีรษะไว้นะครับสำหรับการตกแต่งภายในนะคะก็สีที่คุณเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นการตกแต่งภายในแบบ Two Tone Brown ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่สวยแล้วก็เข้ากับตัวรถได้ดีนะคะสำหรับ RD6
4 wheel drive เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีให้เลือกนะคะภายในจะเป็นสี two tone brown ที่เห็นอยู่กับอีกสีหนึ่งคือ two tone green ซึ่ง two tone green เนี่ยคุณจะต้องเลือกสีรถภายนอกเนี่ยเป็นสีเขียวหรือ Nordic green นะคะถึงจะเลือกภายในเป็น two tone green ได้เมื่อเข้ามานั่งแล้วนะคะจุดที่เด่นที่สุดแน่นอนนะคะต้องเจ้าจอทัชสกรีนนะคะขนาด 14.6 นิ้วก็ขนาดใหญ่กำลังดีแล้วก็จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะก็คือตำแหน่งการจัดวางเนี่ยแดดไม่ค่อยส่องโดนนะคะเพราะด้านบนนี่ก็มีบริเวณที่เป็นคลุมลงมาโอกาสที่แดดส่องเนี่ยน้อยกว่าคันอื่นที่เราเคยขับใช่แต่ว่ามันเป็นเงานะคันอื่นก็เหมือนกันแหละมันแล้วก็พื้นหลังเนี่ยเขาทำมาเป็นสีเข้มที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกทำให้เวลาขับกลางวันเนี่ยมันจะสะท้อนเยอะหน่อยนะครับอาจจะต้องซื้อฟิล์มกันรอยที่เป็นแบบด้านนะครับมาติดมันจะได้ขับกลางวันง่ายหน่อยนะลดเรื่องของแสงสะท้อนและสำหรับหน้าจอของคนขับนะคะอันนี้ขนาด 10.2 นิ้วก็ถือว่าใหญ่กำลังดีเลยจะเห็นว่าดีไซน์ UI มาเนี่ยให้เห็นตัวเลขความเร็วเนี่ยใหญ่ชัดเจนนะคะแล้วเขาก็ออกแบบนะคะบริเวณตรงนี้นะคะเป็นหลังคายื่นออกมาด้วยนะเพื่อลดเรื่องของแสงแดดเนี่ยมาโดนบริเวณหน้าจอแล้วทำให้เรามองยากแล้วก็อย่างที่ก๊อฟบอกไปนะพอพื้นหลังมันเป็นสีเข้มเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยมันก็จะมีภาพสะท้อนจากทุกทิศทางด้วยนะขึ้นอยู่กับว่าเรามองจากมุมไหนอันนี้ก็ลดเรื่องของความคมชัดลงไปแต่การติดฟิล์มได้เนี่ยก็ควรจะช่วยได้ใช่หรือว่าถ้าเขาอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วให้มันเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาวมาได้นะมันก็มองชัดเจนแล้วเท่าที่ใช้งานกับคันอื่นๆมานะครับพอตอนกลางวันก็เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาวตอนค่ำๆเย็นๆกลางคืนค่อยเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นะผมพยายามลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับหรือผมจะหาไม่เจอมันไม่มีจริงๆนะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีขาวได้นะครับค่ะถ้ากลางวันเนี่ยพื้นหลังสีขาวเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพสะท้อนเนี่ยมันมีความจางลงนะไม่ได้เด่นชัดก็จะทำให้มองจอได้ง่ายส่วนกลางคืนพอเป็นสีเข้มเนี่ยมันก็จะลดเรื่องของแสงจ้าที่มันมาแยงสายตานะคะทำให้ไม่สบายตาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเซตเบาะลมเย็นกันดีกว่านะคะเราจะเห็นว่าอันนี้อุณหภูมินะคะซ้ายขวาเนี่ยสามารถเซตแยกกันได้นะคะเพราะฉะนั้นแอร์เนี่ยก็คือทำงานแยกส่วนกันกดที่ตัวเลขอุณหภูมินะคะด้านบนตรงนี้ก็จะมี2เซกชันนะคะเป็นที่นั่งกับเครื่องปรับอากาศสำหรับที่นั่งเนี่ยก็เลือกเป็นเบาะลมเย็นได้เลยนะคะ3ระดับอันนี้แถวหน้านะคะแล้วก็แบบเป็นแถวหลังได้แยกกันแบบนี้เลยแถวหลังเนี่ยจะมี2ระดับให้เลือกนะคะเบอร์3นี่ก็ลมเย็นดีเลยนะใช่เย็นดีคันนี้ผมว่าแอร์ก็เย็นดีนะครับมาวันนี้อุณหภูมิภายนอก31องศานะครับในรถตั้งไว้21ก็เย็นสบายดีเลยใช่แล้วก็โหมดเครื่องปรับอากาศนะคะอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ปรับเรื่องของความแรงของลมนะคะก็จะเป็นแถบระดับปรับแบบนี้นะคะจะไม่ได้บอกตัวเลขแล้วก็มีซิมูเลชันให้เห็นทิศทางลมแต่เห็นแบบนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะปรับทิศทางลมแบบแมนนวลนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันที่เชงชอบนะเพราะว่าการปรับให้โดนตัวหรือไม่โดนตัวเนี่ยมันทำได้ง่ายนะไม่ต้องมาฝึกความคุ้นชินกับการบังคับหน้าจอบังคับทิศทางลมสะดวกดีนะครับอันนี้เขาก็เป็นทิศทางบอกนะเราปรับให้มันเป่าเท้าแล้วก็เป่าออกมาโดนตัวตรงเนี้ยก็เป็นทิศทางทั้ง2อันใช่ตรงนี้เลยนะคะหรือจะปรับแอร์ให้ซิงค์กันก็ได้แล้วก็คันนี้นะคะเขาให้ตัวกรอง PM 2.5 มาแล้วด้วยเลยนะอันนี้ก็ดีมากนะคะเหมาะกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยเลยแล้วก็แอร์เมื่อกี้ที่เห็นว่าเรากดปรับบนหน้าจอนะครับคือเขามีปุ่มมาให้ด้วยนะอันเนี้ยเพิ่มลดนี่ครับกดตรงนี้ได้เลยเนี่ยแล้วก็ดูบนหน้าจอมันจะขยับตามนะครับเวลากดเพิ่มแรงลมลดแรงลมถ้ากดลงไปเรื่อยๆมันก็จะปิดนะครับตรงนี้ก็สะดวกดีแล้วก็ตรงนี้เป็นตั้งแอร์แบบออโต้นะครับถ้าขึ้นรถมาร้อนๆเนี่ยกดออโต้เขาก็จะดูจากอุณหภูมิภายในรถถ้ามันร้อนมากเขาก็เปิดแอร์ให้เย็นเต็มที่เลยนะครับตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็กดรับอากาศภายนอกหรืออากาศหมุนเวียนภายในรถอันนี้เป็นไล่ฝ้ากระจกหน้านะครับแล้วก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมีปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลังมาแต่ว่าที่แผ่นกระจกเนี่ยไม่มีตัวเส้นไล่ฝ้านะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าให้ปุ่มไล่ฝ้ามาแต่ว่าไม่มีตัวแถบสำหรับไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับอุณหภูมิลด
ดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิได้เลยชอบมากเลยอะที่แบบเขาให้มาทั้ง2โหมดเลยนะคือจะปรับอุณหภูมิปรับเรื่องของแอร์เนี่ยด้วยปุ่มแมนนวลก็ได้หรือจะทำที่หน้าจอก็ได้ใครสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ คือน่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบแบบมีปุ่มอยู่นะ มันไม่ใช่แค่แอร์นะครับเนี่ยปุ่มโหมดการขับขี่ก็ดันเลื่อนตรงนี้ได้เลยนี่ปุ่มการรีเจนนะครับเลือก ใหญ่ดีด้วย ใช่สะดวกเนี่ยอยู่ตรงนี้สะดวกหรือเปล่าก็คือ ถ้าปรับเบาะขึ้นไปข้างหน้ามากแบบผมอาจจะต้องดันมือถอยหลังมาหน่อยแต่ สำหรับคนตัวน้อย ใช่ ที่ปรับเบาะมาข้างหน้า แต่ว่าเนี่ยพอเราวางแขนดีๆแล้วเนี่ยกดปรับไม่ยากเลย ใช่แล้วพอปรับปุ๊บนะคะหน้าจอก็จะขึ้นโชว์เป็นโหมดตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่นะก็ดูได้ง่ายดีอันนี้ออกแบบมาดีเลยนะคะงั้นเดี๋ยวมาดูตรงคอนโซลตรงนี้เลยก็ได้นะตัวนี้นะคะตัวคันโยกเกียร์ซึ่งข้างบนนะคะก็จะมีสัญลักษณ์นะเป็นเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D แล้วก็เกียร์ P จะเป็นแบบปุ่มนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Hill Descent Control นะครับที่เอาไว้ใช้เวลาลงทางชันแบบหนักมากๆนะครับเปิดใช้ตรงนี้ก็จะมีระบบที่ช่วยชะลอความเร็วขณะลงทางชันนะครับเหมาะสำหรับลงแค่ระยะสั้นๆแล้วก็พวกทางดินทางหินกรวดนะครับถ้าเราใช้ลงเขายาวๆเนี่ยอันนี้เขาจะใช้เบรกอย่างเดียวทำให้เบรกร้อนได้นะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็ขับลงตามปกติเลยนะครับแล้วก็เหยียบเบรกชะลอความเร็วเขาจะใช้มอเตอร์รีเจนในการหน่วงความเร็วช่วงลงเขาแล้วก็ได้ไฟกลับเข้ามาแบตด้วยถ้าเราเปิดใช้ Hill Descent Control เนี่ยอันนี้เนี่ยจะไม่ได้ไฟกลับมาเวลาที่ขับลงเขานะครับอันนี้ก็เป็นปุ่ม ESC นะครับกดตรงนี้เพื่อปิดตัวระบบ ESC พวก traction control นะครับแล้วก็ Auto Hold ปุ่มสำหรับเปิดใช้งานฟังก์ชัน Auto Hold ก็อยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็อันนี้น่าจะปรับ Regen Mode ป่ะใช่ Regen Mode 1 2 3ก็สะดวกดีมีทั้งโหมดการขับขี่แล้วก็ปุ่มการปรับ Regen อยู่บริเวณเกียร์นี้เลยซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะคือเวลาที่เราใช้คันนี้จนชินแล้วเนี่ยเราจะไม่เวลาที่จะปรับทั้ง driving mode หรือ regen mode เนี่ยระหว่างขับขี่นะรวมถึงเปิด hill descent control กรณีเจอทางชันกระทันหันเนี่ยการกดปุ่มตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันทำให้สะดวกขึ้นมากนะเมื่อเทียบกับคันอื่นที่ต้องมานั่งหากดในหน้าจอเอาอันนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะไม่ต้องละสายตาจากถนนถัดลงมาจากปุ่มเรื่องของแอร์นะคะก็จะเป็นช่อง wireless charge นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยกำลังไฟอยู่ที่50วัตต์วางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะแต่จากการใช้งานจริงเราเจอปัญหานิดนึงนะว่าก่อนหน้านี้เรามีการเสียบสาย USB-A ไว้ด้วยนะซึ่งตำแหน่งความสูงของช่องเนี่ยจากพื้นตรงนี้มันค่อนข้างจำกัดทำให้พอโทรศัพท์เองเนี่ยมันใหญ่แล้วมันก็ใส่เคสหนาขึ้นมาอีกเนี่ยเสียบชาร์จไปเสียบสายนี้ไปด้วยแล้ววางชาร์จด้วยเนี่ยสายกับตัวมือถือเนี่ยมันจะชนกันนะใช่ครับถ้าเสียบสายไม่ว่าจะเป็น USB-C หรือว่า USB-A ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเราจะไม่สามารถวางโทรศัพท์เพื่อชาร์จแบบไวเลสได้นะครับใช่มันจะมีอะไรมาติดขัดแหละก็เรื่องของดีไซน์ตรงนี้ถ้าในอนาคตก็อยากให้ปรับปรุงนะคะตรงนี้มีสัญลักษณ์นะถ้าเป็น USB-C เนี่ยได้ถึง65วัตต์เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ช่อง USB-A ถัดจากคันโยกเกียร์มาเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนะซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าช่องเนี่ยไม่ใหญ่นะก็ไซส์กลางๆแต่ว่าอาจจะเล็กกว่าบางคันด้วยตรงนี้ก็จะมีให้ปุ่มตรงนี้ที่ช่วยลดเรื่องของเวลาที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำแล้วเนี่ยมันขยับไปมาแล้วเกิดเสียงตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของปุ่มจะอยู่ตรงด้านหน้านะคะกดปุ๊บที่เปิด2ฝั่งก็จะเปิดออกมานะคะช่องเนี่ยมีความลึกพอสมควรเลยนะแล้วก็มือลงไปวางเนี่ยก็มีความเย็นนิดหน่อยนะแต่เรื่องของความกว้างเนี่ยก็มีจำกัดนะคะไม่ได้กว้างมากความยาวนี้น่าจะ 20% ได้และด้านใต้นะคะตรงนี้ก็มีถาดวางของนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็จะทำผนังเนี่ยสูงขึ้นมายกสูงขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อการของเนี่ยตกลงไปบริเวณที่วางเท้าของคนขับด้วยอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็วางตัวที่เช็คคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องโดยสารนะคะซึ่งตอนนี้ระดับเนี่ยอยู่ที่608ก็ถือว่าไม่เยอะเพราะว่าเวลาขับทางไกลแบบนี้เนี่ยผมจะกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย
กดให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือรับอากาศภายนอกเข้ามาคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะอยู่แค่500-600นะครับคันนี้ก็แสดงว่าเขารับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มๆนะตัวเลขถึงน้อยแบบนี้นะครับใช่ก็ถือว่าดีนะคะทำให้การขับทางไกลเนี่ยไม่ค่อยมีอาการง่วงเหงาหาวนอนและที่บริเวณด้านหน้าผู้โดยสารนะคะเขาให้ช่องเก็บของด้านหน้ามาด้วยนะอันนี้ก็ชอบมากตรงนี้นะคะเวลาเปิดเนี่ยจะกดที่ปุ่มนี้ปึ๊บช่องเก็บของเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเก็บของหลายอย่างเลยนะคะเห็นแบบนี้นี่สามารถที่จะเก็บกระดาษ A4 ก็ได้นะคะถัดลงมาจากแฮนเดิลประตูนะคะก็จะเป็นที่วางแขนแล้วก็ปุ่มเปิดตัวกระจกนะคะแล้วก็ตรงนี้นะก็จะเป็นที่วางของนะคะซึ่งก็ขนาดเนี่ยใหญ่พอสมควรนะคะอย่างตอนนี้ก็วางขวดแก้วแล้วก็วางขวดน้ำไว้อยู่นะคะก็ยังมีที่เหลือนะแต่ตรงเนี้ยพอเราวางขวดไว้2อันเนี่ยแล้วที่ขั้นมันจะอยู่แค่ตรงนี้เนาะไอ้ขวดนี้ก็เลยอาจจะชอบกลิ้งนอนลงไปนิดนึงตรงนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลำโพงและที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะมีสัญลักษณ์แอร์แบ็กด้วยสำหรับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย Lidala RD6 4 Wheel Drive เนี่ยเขาให้ถุงลมนิรภัยมาทั้งหมด6ตำแหน่งนะคะแล้วก็มียางสำรองให้ด้วยนะการมียางสำรองมาให้ด้วยนี่ก็เป็นความอุ่นใจอีกเรื่องหนึ่งเลยนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสำหรับเรื่องของการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะสามารถเชื่อมต่อได้แล้วส่วน Android Auto เนี่ยยังเชื่อมต่อไม่ได้นะคะแต่ใครใช้ Android เนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นตัวแอปที่เขาให้มานะคะชื่อ Carbit Link เพื่อที่จะมิเรอร์หน้าจอเนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอของรถได้นะคะและเมื่อมองไปด้านบนนะคะก็จะเจอกระจกมองหลังตัวกระจกมองหลังตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะต้องโยกอย่างนี้นะครับก็คือโยกเป็นแบบแมนนวลใช่ยังเป็นแมนนวลอยู่แล้วก็ตรงนี้นะคะตัวไฟส่องสว่างที่ห้องโดยสารด้านหน้านะคะจะมีที่ตำแหน่งนี้ที่เดียวเลยนะคะปุ่มกดแบบนี้เลยเป็นไฟดวงเดียวแบบใหญ่ๆเลยถ้ามาดูทางด้านข้างนะคะตรงที่บังแดดเนี่ยบานกระจกที่ให้มาเนี่ยก็ใหญ่พอสมควรนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเขาไม่ให้ไฟมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเปิดกระจกอันเนี้ยเพื่อจะแต่งหน้าหรือว่าดูอะไรเนี่ยจะต้องเปิดคู่กับไฟตรงกลางนะคะไม่งั้นในห้องโดยสารก็จะมืดและห้องโดยสารด้านหลังก็ไม่มีไฟให้มานะครับมีแค่ข้างหน้ามีแค่ด้านหน้าด้วยใช่ขับมาแล้ว200กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 57% นะครับวันนี้ความเร็วที่ขับส่วนใหญ่เนี่ยจะต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักทำให้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันใกล้เคียงกับ NEDC เลยนะครับตั้งแต่กิโลเมตรที่160เป็นต้นมาเนี่ยผมเปลี่ยนมาขับอยู่ในโหมดคอมฟอร์ตนะครับซึ่งในโหมดคอมฟอร์ตเนี่ยมันจะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อนะการใช้พลังงานก็ยังไม่ได้สูงขึ้นมากนะครับเพราะว่าความเร็วมันยังต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้นะครับในหน้าการจัดการพลังงานเนี่ยเวลาที่กดคันเร่งจะขึ้นว่าโหมดการขับขี่แต่ถ้ายกเท้าจากคันเร่งนะครับก็เขียนว่าโหมดการกู้คืนก็คือเวลาที่รีเจนไฟกลับเข้าแบตนั่นเองนะครับที่สัญลักษณ์การใช้พลังงานด้านขวามือสุดตรงนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเหยียบคันเร่งจะเป็นขีดสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งหรือว่าเหยียบเบรกนะครับก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็ติดลบเปอร์เซ็นต์เป็นการรีเจนแล้วก็จะมีสัญลักษณ์การรีเจนขึ้นบอกด้วยนะครับว่าขณะนั้นกำลังรีเจนอยู่ซึ่งไอสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกนะครับว่าเราตั้งรีเจนไว้ที่เลเวลไหนก็จะมีขีดเป็นกลมๆนะครับถ้า1ก็จะติดแค่ข้างเดียวถ้า3ก็จะติดรอบเป็นวงกลมเลยแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมแล้วก็ผู้โดยสาร1คนนะครับน้ำหนักรวม 2,730 กิโลกรัมนะครับ 2,740 กิโลกรัมเกือบ3ตันเลยนะครับแต่น้ำหนักที่บรรทุกคันนี้เขาบรรทุกได้สูงสุดถึง 1,030 กิโลกรัมเลยนะครับก็ยังบรรทุกได้อีกเยอะเลยตอนนี้มาถึงแยกที่ออกไปเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% พอดี
ระยะทางที่ขับมาตอนนี้230กิโลเมตรกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 19.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้เนี่ยความเร็วที่เราใช้ส่วนใหญ่มันจะต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มันประหยัดพลังงานนะครับแต่ว่าประหยัดพลังงานของคันนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 19.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับถ้าตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยต่ำกว่า20กิโลวัตต์อเวอร์ลงมาเนี่ยยังไงก็จะวิ่งได้400กิโลเมตรขึ้นไปนะครับถ้าเราคำนวณเทียบกับแบตขนาด86กิโลวัตต์อเวอร์ใช้ได้จริงอาจจะอยู่สักประมาณ81-82ก็ได้นะครับเอาหารกันตรงๆเนี่ยมันก็ได้400กิโลเมตรนิดๆละและยิ่งตัวเลขอยู่ที่19เนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้มันก็จะใกล้เคียงกับ NEDC ที่เขาเคลมมานะครับถ้าเราใช้ความเร็วสูงกว่านี้อาจจะเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดการเดินทางเนี่ยผมว่าระยะทางที่วิ่งได้ก็น่าจะอยู่แถวๆ300กลางๆนะครับคือเราสามารถดูได้จากตัวเลขที่เขาเคลมระยะทางมาได้เลยคำนวณแบบคร่าวๆนะครับผมเทียบกับหลายๆคันที่ผมทดสอบมาเนี่ยถ้าเขาเคลมมา455กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นั่นก็คือขับที่ความเร็วประมาณ80แล้วก็ถ้าใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเป็นความเร็ว100เราก็ลดระยะที่วิ่งได้ลงไปประมาณ100กิโลเมตรนะครับมันก็จะเหลือประมาณ300กลางๆถึง300ปลายๆแล้วก็ถ้าใช้ความเร็ว120ไปเลยเนี่ยก็ลดลงไปอีกประมาณเกือบ100เลยนะมันก็จะเหลือประมาณ200กลางๆ200ปลายๆนะครับขับผ่านเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาประมาณ 7-8 กิโลเมตรนะครับจะมีปั๊มบางจากอยู่ตรงจุดนี้ที่นี่เนี่ยมีจุดชาร์จของ Spark EV นะครับกำลังไฟรวมทั้งสถานีชาร์จอยู่ที่600กิโลวัตต์แล้วก็มีหัวชาร์จมากถึง6หัวชาร์จเลยทีเดียวก็แปลว่าถ้าเสียบชาร์จพร้อมกัน6คันเนี่ยก็ยังสามารถรับกำลังไฟได้สูงถึง100กิโลวัตต์เลยนะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลนะครับจะเห็นว่ารถมาชาร์จค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นพวกหับแบบนี้นะครับมันจะรอชาร์จไม่นานมากนะแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออีก45% นะครับยังไม่ต้องชาร์จที่จุดนี้ก็ได้นะผมเห็นรถไฟฟ้าก็มาแวะจุดนี้กันหลายคันอยู่นะบางคันก็น่าจะยังเหลือแบตเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเทศกาลนะขับมาประมาณนี้เนี่ยแบตเหลือ 40-50% เนี่ยก็ถ้าจุดชาร์จว่างก็ชาร์จก่อนก็ได้นะครับเผื่อไปข้างหน้าแล้วมันไม่ว่างนะนี่เดี๋ยวผมแวะกินข้าวนะครับก็น่าจะยังไม่ชาร์จที่จุดนี้เดี๋ยวลองขับให้ระยะทางมากกว่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยชาร์จแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอตอนอยากจะชาร์จเนี่ยจะมีสถานีชาร์จว่างหรือเปล่านะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 45% กับระยะทางที่วิ่งมา 253.6 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่เราใช้วันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้ระยะทางที่ขับได้เนี่ยมันใกล้เคียงกับระยะ NEDC เราขับมาแล้ว253กิโลเมตรบนหน้าจอเนี่ยยังโชว์ว่าวิ่งได้อีก211กิโลเมตรรวมกันแล้วเนี่ยระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยมากกว่า455กิโลเมตรที่เขาเคลมมาอีกนะครับแวะกินข้าวเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 44% เลยเดี๋ยวผมขับไปต่อก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับรถเข้ากรุงเทพแล้วค่อยไปแวะชาร์จอีกทีดูกันว่าถ้าเราวิ่งจนแบตเหลือสักประมาณ 20% ก็ได้นะครับจะวิ่งได้ระยะทางประมาณไหนหลังจากจุดนี้เนี่ยถ้ารถเริ่มน้อยแล้วเราน่าจะใช้ความเร็วระดับ120ได้บ้างนะครับก่อนที่จะแวะเข้าไปชาร์จเนี่ยรถตรงนี้เยอะกว่านี้นะตอนนี้เริ่มน้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะถ้าใช้ความเร็วได้สูงขึ้นเราก็จะได้เห็นว่าความเร็ว120เนี่ยมันน่าจะวิ่งได้สักกี่กิโลเมตรต่อแบต 1% นะครับแล้วก็ข้อมูลบนหน้าจอนะที่ผมได้ถ่ายให้ดูที่เราพินข้อมูลที่ต้องการดูไว้อะถ้าดับรถแล้วกลับมาขับใหม่มันจะหายไปนะครับเราต้องพินใหม่ครั้งหนึ่งที่ผมกดพินตัวทริปไว้เพื่อดูนะครับตรงนี้ดูเหมือนรถจะน้อยลงแล้วหวังว่าข้างหน้าจะโล่งๆหน่อยนะจะได้ใช้ความเร็วสูงได้นะครับวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารบนถนนลาดยางที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ตัวเลขเสียงที่ดังเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยจะอยู่ประมาณ62ถึง67เดซิเบลนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆถึงเสียงดังเข้ามานิดนึงคือเสียงลมเนี่ยจะดังเข้ามาแล้วก็คันนี้เนี่ยมีติดพวกชุดแต่งแล้วก็จะมีกันสาดนะครับมันยิ่งทำให้เสียงลมเนี่ยดังเพิ่มขึ้นผมว่าก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับรถคันนี้ก็สูงด้วยมีชุดแต่งต่างๆอีกมันก็มีต้านลมนะครับเสียงลมพัดผ่านดังเข้ามาหน่อยแต่ถ้าดูจากตัวเลขแล้วก็เทียบกับรถรุ่นอื่นๆนะครับบางรุ่นก็จะอยู่ประมาณช่วง60ต้นๆถ้าเป็นตัวเลขต่ำกว่า60ลงไปได้เนี่ยอันนั้นถือว่าห้องโดยสารเงียบดีนะครับแต่ถ้าอยู่ประมาณ60ต้นๆ60กลางๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสียงภายในห้องโดยสารแบบทั่วๆไปนะครับไม่ได้ดังมากแล้วก็ยังไม่ได้ถือว่าเงียบไปเลยแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถกระบะแบบนี้แต่ผมเองก็ไม่ค่อยได้ลองรถกระบะแบบ4ประตูแบบนี้ในรุ่นอื่นๆด้วยนะไม่แน่ใจว่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารจะอยู่ประมาณไหนนะครับตอนนี้เริ่มใช้ความเร็วสูงได้แล้วนะครับแบบ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมก็กดรีเซ็ตทริปมาเพื่อดูนะครับเราออกจากปั๊มเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 44% นี่ขับมาได้9กิโลเมตรนะแบตเหลือ 41% แล้วนะครับลดไป 3% ก็ถ้าเป็นความเร็วช่วง110ขึ้นไปเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรกว่าๆนะครับใกล้เคียงกับที่ผมประมาณไว้แล้วก็ตัวเลขการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 22.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรวันนี้ที่ขับมาถึงบางจากหนองเบนเนี่ยแบตเตอรี่เราเหลือเยอะเพราะว่าใช้ความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับถ้าเราใช้ความเร็ว120ผมว่าอาจจะเหลือแถวๆ 20% หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับก็เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการแวะชาร์จเลยนะครับรถที่เคลม NEDC มาตัวเลขประมาณเนี้ย400-500มันก็ควรจะแวะชาร์จที่จุดนั้นแต่ถ้าเราขับมาแล้วมันประหยัดเหมือนที่ผมขับมาวันนี้นะครับขับไปต่ออีกประมาณ40กิโลเมตรก็จะไปถึง EV Hub จังหวัดกำแพงเพชรนะครับถ้าเราต้องการจะเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยเราแวะชาร์จที่ EV Hub ก็ถือว่าโอเคนะครับขับไป300กิโลเมตรแวะชาร์จเราก็อาจจะไปชาร์จอีกที่แถวตากหรือว่าเถินก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้ถ้าขับเร็วมากเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมีแวะชาร์จสัก3รอบแต่ถ้าใช้ความเร็วไม่ได้สูงมากแวะชาร์จสัก2รอบก็ได้นะครับสักกำแพงเพชรรอบนึงแล้วถ้าสามารถขับไปถึงที่เถินได้เนี่ยก็ชาร์จที่เถินอีกรอบนึงก็ขับถึงเชียงใหม่ได้แล้วนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้สำหรับกำลังไฟในการชาร์จและความเร็วเนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบชาร์จดูเลยนะครับหมายถึงว่าทดสอบจาก10ถึง 100% มีโอกาสได้ชาร์จจากประมาณแบตเตอรี่ 85% นะครับกำลังไฟเนี่ยมันก็จะเข้าอยู่ประมาณ20กว่ากิโลวัตต์นะต้องบอกว่า80ปลายๆแล้วนะครับที่ผมทดสอบชาร์จ28กิโลวัตต์ยังไม่ได้ชาร์จแบบแบตต่ำกว่า80เลยนะครับเลยยังคำนวณไม่ได้เดี๋ยวก็ได้ทดสอบดูด้วยกันวันนี้เลยนะว่ากำลังไฟตอนแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยมันจะรับได้กี่กิโลวัตต์นะครับจากสเปคที่เคลมมา100กิโลวัตต์แล้วก็เดี๋ยวค่ำนี้ก็ต้องเอารถไปคืนแล้วนะครับไว้มีโอกาสเอามารีวิวยาวๆอีกทีเดี๋ยวทดสอบให้ทางไกลให้อีกทีนะครับอันนี้ด้วยเวลาที่จำกัดแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลพอดีนะครับเดินทางมาเจอรถติดๆเดี๋ยวขับไปต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะวนกลับนะครับเรามาถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับนี่เมืองมรดกโลกจังหวัดกำแพงเพชรระยะทางที่ขับมาตอนนี้282กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 37% นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือ 37% เนี่ยเนื่องจากวันนี้เราไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากในช่วงต้นนะถ้าขับไม่ใช่เทศกาลอย่างที่ผมบอกไปนะมันอาจจะเหลือแบตน้อยกว่านี้นะถ้าจะขับไปถึง EV Hub หากเราขับใช้ความเร็ว120มาตั้งแต่กรุงเทพเลยเนี่ยผมว่าอาจจะไปถึงเหลือแบต 10% ก็ได้นะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยขับไปให้ถึง EV Hub มันอีกแค่ประมาณ20กิโลเมตรนะผมว่าถ้าขับไปถึงเนี่ยแบตก็ยังเหลือนี่นะครับประมาณ20ปลายๆถึง 30% เลยนะครับถ้าขับใช้งานที่ความเร็วไม่ได้สูงมากเนี่ยลดเยอะอีกแล้วนะแต่ผมลองสังเกตดูแล้วนะครับช่วงก่อนหน้านี้ที่ขับสัก110เนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็จะได้ประมาณ3กิโลเมตรกลางๆนะครับผมกดรีเซ็ตทริปมาตอนแบตเตอรี่ 44% เนี่ยตอนนี้ลดลงมาเหลือ 36% ขับมาแล้ว29กิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้ยูเทิร์นมาแล้วนะครับมาอยู่ที่ปั๊มปตท.สลกบาทแล้วเดี๋ยวก็กลับเข้ากรุงเทพนะครับวันนี้ได้ขับมาถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวว่าเจอรถติดนะเวลาเลยผิดพลาดไปหน่อยถ้าเราขับไปให้ถึง EV Hub เนี่ยมันจะไปคืนรถเลทไปหน่อยนะครับก็เลยอย่างน้อยก็ขับมาถึงกำแพงเพชรนะครับ282 กิโลเมตรเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อนสักนิดนึงแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ในรุ่น 4 Wheel Drive เนี่ยมีมาทั้งหมด7โหมดนะครับประหยัดสบายสปอร์ตโหมดทรายโคลนออฟโรดแล้วก็ลุยน้ำถ้าเป็นรุ่น 2 Wheel Drive นะครับจะมีมา3โหมดประหยัดสบายแล้วก็สปอร์ตสำหรับการเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยเรากดบนหน้าจอที่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะกดปุ่มเปลี่ยนโหมดที่อยู่ด้านหลังเกียร์ฝั่งขวาได้เลยนะครับตรงนั้นก็สะดวกดีที่ผมได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวมาลองโหมดการขับขี่ต่างๆดูนะครับโหมดประหยัดนะผมลองเร่งแซงนะจากความเร็ว70ถ้าเราเหยียบคันเร่งลงไปลึกๆเนี่ยแป๊บเดียวความเร็วก็พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะคือแม้แต่โหมดประหยัดเองที่เป็นขับ2เนี่ยก็ยังสามารถเร่งแซงได้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปที่หน้านี้ดีกว่าหน้าการจัดการพลังงานแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับมันจะเห็นรูปที่เป็นมอเตอร์นะผมเลื่อนเมื่อกี้เลื่อนเยอะเกินนะครับพอเรามาหน้าพลังงานนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะเดี๋ยวประมาณนี้นะครับจะเห็นว่ามอเตอร์หลังทำงานอย่างเดียวในโหมดประหยัดนะครับกดเร่งนี่เหยียบสุดแล้วนะครับมอเตอร์หลังก็ทำงานเพียงแค่ตัวเดียวจะไม่เอามอเตอร์ตัวหน้าเข้ามาช่วยกดคันเร่งแป๊บเดียวนะครับขึ้นมา110 120ละคราวนี้ไปลองโหมดคอมฟอร์ตนะครับโหมดสบายโหมดที่2นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเร่งความเร็วดูความเร็วประมาณ80นะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาจะขับ4โอ้โหโหมดคอมฟอร์ตนี่ก็ตอนแรกที่กดคันเร่งลงไปอาจจะไม่ได้พุ่งปื๊ดออกไปเลยแต่พอความเร็วขึ้นมาสัก101แล้วเนี่ยแตะคันเร่งเบาๆนะครับดึงออกไปแบบนี้โอ้โหแรงมากเลยนะครับสำหรับโหมดสบายนะยังไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตเลยนะครับคราวนี้เราไปลองในโหมดสปอร์ตกันโหมดสปอร์ตแล้วนะครับความเร็วประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวลองกดเร่งความเร็วดูนะครับอันนี้ก็ยิ่งไวขึ้นนะช่วงล่างถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยกดเร่งคันเร่งเร็วๆเนี่ยหน้ามันอาการเชิดเรียกว่าน้อยนะครับคือรู้สึกว่ามันสูงขึ้นมาแค่นิดเดียวโอ้โหอัตราเร่งดีมากเลยนะครับ400 กว่าแรงม้าเนี่ยเราสามารถดูจากบนหน้าจอได้นะครับว่าตอนนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อหรือว่า2ล้อก็จะมีตัวหนังสือบอกอยู่ทางด้านซ้ายมือล่างสุดเลยนะครับ 4 Wheel Drive ถ้าเป็นโหมด Eco ก็จะเขียนว่า 2 Wheel Drive นะครับทีนี้กดโหมดต่อไปโหมดทรายนะครับพอเราเปิดเป็นโหมดทรายนะครับก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อแต่ว่าเขาจะปิด ESC นะครับแล้วก็ถัดไปโหมดโคลนเอาไว้ขับในโคลนนะครับแล้วก็เลื่อนไปอีกออฟโรดแล้วก็โหมดลุยน้ำโหมดลุยน้ำเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะปิดพวกระบบที่มันรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเลือกให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเขาก็ปรับพวกการตั้งค่าต่างๆให้มันเหมาะสำหรับการลุยน้ำและคันนี้สามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 81.5 เซนติเมตรเลยนะครับในรุ่น 4 Wheel Drive คราวนี้เดี๋ยวกลับไปขับอยู่ในโหมดสบายประหยัดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูการรีเจนกันเมื่อกี้ทดสอบอัตราเร่งไปแล้วนะครับในโหมดประหยัดเนี่ยมันจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะผมไปดูที่โหมดการขับนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราดูเรื่องการรีเจนมันจะมีต่ำกลางสูงเราลองต่ำก่อนนะครับใช้ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมจะลองยกเท้าออกจากคันเร่งดูการรีเจนนะครับรีเจนลบ 20% นะครับที่การรีเจนแบบต่ำแล้วก็กลางรีเจนกลางรีเจนลบ 34% รีเจนแบบสูงค่าการรีเจนโอ้โห 68% เลยนะครับอันนี้ก็คือรีเจนหนักสุดต่างกันกับต่ำแบบ3เท่าเลยนะครับจาก20ขึ้นมาเป็น
68%นะครับติดลบ 68% ก็คือรีเจนหนักสุดทีนี้เราดูในโหมดสปอร์ตเป็นการขับเคลื่อนแบบ4ล้อแล้วดูค่าการรีเจนว่าจะต่างกันหรือเปล่านะครับเขาจะรีเจนทั้ง2มอเตอร์เลยหรือเปล่าดูที่ความเร็ว100นะครับแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งเอาใหม่นะครับความเร็วต่ำไปนิดนึงความเร็ว100ยกเท้าจากคันเร่งรีเจนลบ68ถึงลบ69%ค่าการรีเจนใกล้เคียงกันเลยนะครับแทบจะเป็นตัวเลขเดียวกันเลยแหละเทียบระหว่างขับ2กับขับ4นะครับขับมาวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมใช้เป็นรีเจนแบบต่ำนะครับขับทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยชอบให้มันแบบไหลๆไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเหยียบเบรกก็จะเป็นการใช้งานรีเจนเพิ่มขึ้นสังเกตได้จากค่าการใช้พลังงานนะครับแต่ว่าคันนี้ถ้าเราใช้งานระบบช่วยขับมันจะไม่รีเจนนะครับก็จะกินไฟมากกว่าการขับเองที่มันจะมีการชะลอตอนนั้นก็จะมีการปั่นไฟกลับเข้าที่แบตเตอรี่นะครับสำหรับโหมดของพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับได้3โหมดมาตรฐานสบายแล้วก็สปอร์ตคือขับมาในโหมดพวงมาลัยแบบสปอร์ตเนี่ยยังรู้สึกว่ามันเบาๆอยู่เลยนะครับไม่ได้หนักมากแล้วก็ลองแบบสบายทำไมเขาเอามาตรฐานมาไว้ก่อนสบายมันใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็สปอร์ตเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ความหนักแบบต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคันนี้เนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยก็จะออกไปทางเบาๆหน่อยนะครับขับสบายนะเวลาขับในเมืองรถคันใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพวงมาลัยออกไปทางเบานะครับแล้วก็สามารถกดให้มันเชื่อมกับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เลือกเป็นประหยัดคือเขาจะไม่แสดงบอกนะแต่น่าจะปรับน้ำหนักของพวงมาลัยให้มันเข้ากับโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตพวงมาลัยก็เป็นสปอร์ตแต่ว่าตรงนี้มันจะไม่โชว์บอกเรานะครับก็เลือกได้ตามที่ชอบเลยนะครับถ้าขับความเร็วสูงแบบนี้เสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือเสียงลมพัดผ่านด้านข้างนะครับเนี่ย110 120เสียงลมพัดผ่านได้ยินได้ชัดเลยขับมาถึงแยกที่จะไปเลี่ยงเมืองนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะขับตรงเข้าไปทางตัวเมืองนครสวรรค์เดี๋ยวเราจะไปชาร์จกับตู้ Spark EV นะครับเท่าที่ผมลองกดดูเนี่ยถ้าเราวิ่งเข้าไปชาร์จแถวในเมืองเนี่ยตู้ชาร์จดูจะว่างกว่าถ้าเราเลี่ยงเมืองแล้วก็ไปชาร์จแถวถนนสายเอเชียทางนั้นเนี่ยตู้ชาร์จค่อนข้างแน่นนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปชาร์จที่นี่แทนดีกว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 24% นะครับเราขับมาได้70 กิโลเมตรจากที่ผมรีเซ็ตทริปตอนออกจากปั๊มบางจากหนองเบนแล้วก็ความเร็วที่ใช้จะอยู่ในช่วง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้แบตเตอรี่ไป 20% กับระยะทาง70 กิโลเมตรก็ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับประมาณคร่าวๆนะครับขับ120เนี่ยวิ่งได้สัก 3-3.5 กิโลเมตรแต่ถ้าขับต่ำกว่า90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงไปนะครับก็ได้ประมาณ 4-4.5 กิโลเมตรคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ที่ให้มาถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะครับ86 กิโลวัตต์อเวอร์แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถกระบะนะครับยกสูงอีกต่างหากทรงมันต้านลมนะครับขับเคลื่อน4ล้อด้วยทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันสูงและคันที่เราขับมานี้นะครับขนาดว่าเขาเปลี่ยนทั้งยางแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กที่ไม่ได้เป็น Aero Cover แล้วเนี่ยเราขับมาที่ความเร็ว 70-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้ถ้าวิ่งจนแบตหมดนี่ระยะทางยังมีลุ้นได้มากกว่าที่เคลม NEDC อีกนะครับระยะทางที่วิ่งได้ในความเร็วไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถึงแม้จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาแล้วเนี่ยยังทำได้ใกล้เคียง NEDC นี่นะครับมาถึงแล้วเป็นตู้ Spark EV 180 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ยังโล่งๆไม่มีใครมาชาร์จแบตเหลือ 23% ก็จะได้ทดสอบชาร์จดูพอดีเลยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 23% นะครับเราขับจากกรุงเทพไปถึงกำแพงเพชรที่สลกบาท282 กิโลเมตรแล้วก็วนกลับมาที่นครสวรรค์นี้นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก106 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ที่ผมกดรีเซ็ตตอนออกจากหนองเบนแบตเตอรี่เหลือ 44% ขับจนถึงแบตเตอรี่เหลือ 23% ใช้ความเร็ว120ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางที่ขับไป 74.5 กิโลเมตรนะครับ
คราวนี้ไปดูระยะทางที่ขับมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับจากกรุงเทพ 328.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรพอดีเลยนะครับในช่วงแรกนะครับประมาณ 200 กิโลเมตรเนี่ยเราใช้ความเร็ว 70-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับที่ความเร็วนั้นเนี่ยเราจะวิ่งได้ใกล้เคียงกับระยะทาง NEDC เลยแต่ถ้าเป็นความเร็ว 100-120 แบตเตอรี่ 1% ก็จะวิ่งได้ประมาณ 3-3.5 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะวันนี้เรามีเวลาจำกัดนะครับก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะคันนี้เนี่ยได้เปลี่ยนล้อและเปลี่ยนยางมาแล้วด้วยนะครับรวมถึงใส่ชุดแต่งมาแบบจัดเต็มเลยผมว่ามันก็มีผลต่อการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงด้วยนะครับตู้ Spark EV รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น180กิโลวัตต์400แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าชาร์จจาก 23% เนี่ยอาจจะชาร์จไปถึงสัก 80% ก็ได้นะครับว่าใช้เวลากี่นาทีที่ 23% นะครับตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่เท่าไหร่ผมยังไม่เคยชาร์จกับตู้ที่นี่นะครับแรงดันไฟตอนนี้อยู่ที่354โวลต์กระแสไฟ236แอมป์แล้วเขาโชว์กิโลวัตต์ไว้ที่ตรงไหนต้องกดอินโฟตรงนี้นะครับ84กิโลวัตต์นะครับยังขึ้นไม่ถึง100นะ88ละสเปคคันนี้สูงสุดน่าจะ250แอมป์นะแล้วก็กำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น90กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวไปดูแรงดันที่ในรถนะทำไมเมื่อกี้มันมี380กับ400โวลต์นะครับดูบนรถเราจะรู้เลยนะโอเคบนหน้าจอรถเนี่ยขึ้นว่า357โวลต์นะครับกับ243แอมป์เพิ่งเคยชาร์จกับตู้นี้เป็นน่าจะครั้งแรกนะถ้าผมจำไม่ผิดผมเลยดูตรงนี้แล้วงงๆหน่อยเนี่ยแรงดันที่เข้ารถจริงๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ357โวลต์แต่เราดูกำลังไฟเนี่ยอยู่ประมาณ89กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว2นาทีนะครับได้แบตเพิ่มขึ้นมา 3% ตรงนี้เขาก็บอกเลยนะครับถ้าชาร์จเต็ม 100% จากตอนนี้26เนี่ยใช้เวลา1ชั่วโมง12นาทีนะครับแต่เราจะชาร์จสัก 80% เนี่ยผมว่าก็น่าจะขับกลับไปถึงกรุงเทพได้นะครับเราขับจากกรุงเทพมาถึงหนองเบนอันนั้นเราใช้ความเร็วต่ำมันใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 55% นะขากลับถ้าใช้ความเร็วสูงผมว่า 80% เนี่ยน่าจะพออยู่นะครับไม่พอก็แวะชาร์จอีกนิดนึงอันนี้เราเป็นขากลับผมว่ารถไม่น่าจะเยอะละแล้วก็โชคดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจุดนี้ยังไม่มีรถคันอื่นมาชาร์จเราก็รับกำลังไฟได้สูงอยู่นะครับอันนี้ดีนะมีบอกอุณหภูมิตู้ชาร์จนะครับ40องศาอุณหภูมิตัวหัวชาร์จนะครับคอนเนคเตอร์มีบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ50องศา47องศาถ้ากดกลับไปที่หน้าโฮมประมาณนี้ถ้าตู้รุ่นนี้แต่เป็นของ Level Charger นะครับมันจะมีพอดกราฟให้เราดูได้ด้วยแต่ว่าของ Spark ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่มาแล้ว10นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 40% ได้แบตเพิ่มมาแล้ว 17% กับเวลา10นาทีนะครับแล้วก็ไปดูข้อมูลกำลังไฟตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น91กิโลวัตต์นะครับเนื่องจากว่าแรงดันขณะชาร์จเนี่ยตอนนี้มันอยู่365โวลต์นะครับคูณกับ250แอมป์ทำให้กำลังไฟเนี่ยเลยยังไม่ถึง100กิโลวัตต์นะครับผมไม่แน่ใจว่าติดลิมิตที่ตู้นี้หรือเปล่าแต่ว่าผมว่าตู้นี้ไม่น่าจะมีปัญหานะรถยี่ห้ออื่นที่มาชาร์จกับตู้นี้ก็ได้กระแสไฟเกิน250แอมป์นะครับตู้นี้400แอมป์กำลังไฟเพิ่งเพิ่มเป็น91กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าแรงดันไฟมันน้อยอยู่อาจจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละนิดนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้นำมารีวิวค่อยไปทดสอบดูอีกทีนะครับบางทีเราทดสอบชาร์จกับแค่ตู้เดียวเนี่ยก็อาจจะสรุปไม่ได้แต่ก็ได้ดูกำลังไฟที่ประมาณ90กิโลวัตต์เนี่ยดูเวลาในการชาร์จนะครับเนี่ย 41% ละใช้เวลาชาร์จไป11นาทีนะครับเดี๋ยวดูว่าใช้เวลาชาร์จถึง 80% ทั้งหมดกี่นาทีนะครับชาร์จมาแล้ว16นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 50% กำลังไฟขึ้นมาเป็น 92.7 กิโลวัตต์กระแสไฟอยู่ที่249แอมป์นะครับแล้วก็แรงดันไฟอยู่ที่372โวลต์เดี๋ยวมาลองนั่งด้านหลังกันดูบ้างนะคะ
พอเข้ามานั่งแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่วางขาหรือเล็กรูมเนี่ยก็มีพื้นที่พอสมควรเลยนะคะไม่ได้รู้สึกอึดอัดแล้วก็จากที่ลองนั่งเนี่ยรู้สึกว่าเบาะรองศีรษะเนี่ยมันจะดันศีรษะมาด้านหน้านิดนึงนะแต่เดี๋ยวลองนั่งทางไกลดูว่าเป็นยังไงบ้างด้านหลังเนี่ยจะไม่ได้มีไฟนะคะแล้วก็บริเวณทางด้านประตูก็จะมีที่จับแฮนเดิลดีไซน์เหมือนด้านหน้าเลยนะคะที่เปิดสวิตช์ตัวเปิดกระจกแล้วก็ที่วางของนะคะมีตรงนี้ด้วยนะช่องวางเอกสารซึ่งให้มาทั้งเบาะผู้โดยสารแล้วก็เบาะคนขับเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะแอร์เนี่ยสามารถปรับแยกกันได้นะคะนี้ดีเลยความแรงของลมปรับตรงนี้ไม่ได้นะจะเป็นการปรับที่ด้านหน้าแต่สามารถปรับนี่เบาะลมเย็นนะคะกดเองได้เลยนะคะอันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์2นะคะพื้นที่ศีรษะเนี่ยรู้สึกว่ายังเหลืออีกเยอะเลยนะคะเนี่ย2 คืบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าสำหรับคนตัวสูงเองเนี่ยเข้ามานั่งเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาด้านหลังเนี่ยมีช่อง USB-C ให้1ช่องนะคะแล้วก็ USB-A ให้1ช่องตำแหน่งนี้มันอยู่ใต้สุดเลยนะคือค่อนข้างอยู่ล่างสุดเลยอะเนี่ยต้องเอื้อมมือมาเดี๋ยวมาดูที่วางแขนกันบ้างพอเปิดออกมานะคะก็มีที่วางแก้วน้ำได้2ใบนะคะแล้วก็วางมือตำแหน่งก็รู้สึกว่าก็กำลังพอดีนะคะโอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะคะเดี๋ยวลองนั่งดูสักชั่วโมงนึงแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างเบาะคู่หน้าของคันนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันที่สามารถพับแล้วก็ไปต่อกับเบาะหลังได้นะครับโดยที่เราจะต้องถอดที่รองศีรษะข้างหน้าเนี่ยออกก่อนแล้วก็กดเข้ามาดูในเมนูหน้าจอนะครับมาที่เมนูแอร์นะครับตรงนี้พอกดเข้ามาเนี่ยตรงนี้แสงมันก็ส่องนะถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับพอเข้ามาปุ๊บด้านขวามือตรงนี้มันจะมีเมนูที่เขียนว่านอนราบนะครับเมนูนี้ถ้าไม่กดสักแป๊บหนึ่งมันก็จะพับลงไปกดนอนราบตรงนี้เขาจะให้เลือกได้นะครับว่าจะเป็นที่นั่งฝั่งไหนนะแล้วก็จะมีคำบอกนะครับให้ถอดพนักพิงศีรษะออกแล้วก็เอาของที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยก็น่าจะให้ขยับของออกนะครับเขาเขียนว่าโปรดทิ้งที่นั่งด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็ตรวจสอบว่าไม่มีอะไรอยู่ที่เบาะหลังนะครับทีนี้พอผมกดยืนยันเบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับเขาก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆพับพนักพิงลงไปนะครับให้ไปต่อกับเบาะด้านหลังอันนี้ถือว่าสะดวกดีนะครับกดทีเดียวไม่ต้องมากดด้านข้างให้มันค่อยๆพับลงไปกว่ามันจะลงไปนะครับเนี่ยแล้วก็ลงไปต่อกันละคือเราจะเห็นว่าพับลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ราบเรียบไปซะทีเดียวแต่ว่าเขาจะมีพวกเบาะอุปกรณ์ที่ขายเสริมนะครับเราก็มาวางเนี่ยให้มันเรียบทีนี้ก็จะนอนสบายแล้วถ้าหากว่าใครเดินทางคนเดียวนะครับแทบจะสามารถทำตรงนี้ให้เป็นที่นอนได้เลยหากขับทางไกลนะหรือระหว่างแวะชาร์จแบบนี้นะครับจะนอนรอก็ได้นะสะดวกดีเลยนะครับเนี่ยเป็นห้องนอนด้วยก็ได้หรือว่าถ้าเดินทาง2คนเราก็เอาของไปเก็บไว้ที่กระบะด้านหลังแบบเดินทางไกลมากๆเหนื่อยๆนะครับก็แวะนอนพักในรถได้เลยนะเปิดแอร์นอนในรถเงียบๆเสียงไม่ได้ไปรบกวนใครนะครับอันนี้ก็สะดวกดีนะให้เชงลองนี่สมมุติว่าเราไปเที่ยวตามเขาตามดอยนะครับจอดรถแล้วก็นั่งชมวิวไปด้วยเนี่ยตรงนี้นะครับมองรอบๆรถได้เลยเนี่ยเชงก็ลองนั่งดูแล้วแต่ผมว่านั่งอย่างนี้ก็น่าจะมีปัญหานิดนึงที่เชงบอกนะที่ว่าที่รองศีรษะมันดันหัวสำหรับตัวเล็กเนี่ยผมว่าสามารถถอดที่รองศีรษะออกได้นะแล้วก็ตัวเบาะมันยังอยู่ในระดับที่รองหัวเราไว้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ตัวสูงๆหน่อยเนี่ยหัวมันจะพ้นเบาะไปแล้วหากว่าเวลาเกิดอันตรายมันอาจจะไม่เหมาะก็ได้เพราะหัวเราอาจจะแบบกระแทกไปด้านหลังนะแต่ถ้าคนตัวเล็กแบบนี้สังเกตว่าระดับเบาะเนี่ยมันยังรองรับศีรษะไว้ได้นะครับผมก็ลองนั่งดูนิดนึงเหมือนกันแล้วแหละก็รู้สึกว่าไอตัวหมอนรองศีรษะเนี่ยมันดันหัวเรามาข้างหน้านะครับทดสอบไวเลสชาร์จเจอร์นะครับคันนี้สามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่50วัตต์แล้วก็ USB-C เขามีเขียนกำกับมาด้วยนะครับว่าจ่ายไฟได้65วัตต์ทดสอบด้วยเครื่องทดสอบเนี่ยก็สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่65วัตต์นะครับ USB-A ฝั่งทางขวาเนี่ยจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดประมาณ 7.5 ถึง 10 วัตต์นะครับทางด้านขวาเนี่ยเราเอาไว้เสียบเพื่อใช้งานพวก Apple CarPlay และ USB-C ทางด้านหลังเนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุด25วัตต์นะครับส่วน USB-A ทางด้านขวาจ่ายไฟได้สูงสุดที่18วัตต์
ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด36นาทีนะครับจากแบตเตอรี่23ถึง 80% แล้วก็กำลังไฟตอนนี้เหลือ 77.2 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมชาร์จไปอีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อดูว่าพอแบตเตอรี่80กว่า%แล้วเนี่ยกำลังไฟจะดรอปลงเหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 81% นะครับแล้วก็กำลังไฟดรอปลงมาเหลือ43กิโลวัตต์ก็คือถ้าเราชาร์จแบตแล้วต้องการทำเวลาเนี่ยชาร์จถึง 80% ก็พอนะครับเพราะว่าตั้งแต่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 80% ลงไปเนี่ยกำลังไฟรับได้70ถึง90กว่ากิโลวัตต์เลยนะครับวันนี้ที่ทดสอบชาร์จดูเนี่ยกำลังไฟดรอปจาก92กิโลวัตต์ลงเหลือ77กิโลวัตต์ช่วงแบตเตอรี่ 65% นะครับถ้าเดินทางแบบทำเวลาเนี่ยชาร์จ 80% ก็พอช่วง 81-82% เนี่ยกำลังไฟลดลงเหลือ43กิโลวัตต์มันก็ทำให้ใช้เวลาชาร์จนานขึ้นนะครับชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ40นาทีแบตจาก23ขึ้นมา 83% แต่เราก็ได้เห็นแล้วนะครับช่วงที่ชาร์จแบบแรงๆหน่อยก็คือไม่เกิน 80% นะครับกำลังไฟยังอยู่ประมาณ70กว่ากิโลวัตต์ขากลับกรุงเทพเนี่ยหวังว่ารถจะไม่เยอะนะครับเราก็จะใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยมาดูในช่วงขากลับนะครับแต่ก็น่าจะประมาณที่เราทดสอบเมื่อกี้แหละความเร็ว120ก็คือวิ่งได้ประมาณ 3-3.5 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% นะครับผมลองเปิดใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ให้รถติดไฟแดงนะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกแล้วก็ไม่ได้แตะคันเร่งรวมถึงพวงมาลัยผ่านมาแล้ว40วินาทีนะครับเดี๋ยวเราดูระบบ Stop and Go ว่าเขาจะทำงานให้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องแตะคันเร่งก่อนนะครับรถข้างหน้าเคลื่อนออกไปแล้วกรุณาสตาร์ทรถก็คือผ่านมา40กว่าวินาทีเนี่ยจะต้องแตะคันเร่งนะครับเพื่อให้ระบบ Stop and Go ทำงานนะครับต้องบอกว่าเพื่อให้ระบบ Adaptive Cruise Control กลับมาทำงานนะครับขากลับนี้ถนนโล่งหน่อยนะครับทำให้ได้ใช้ความเร็วสูงเนี่ย110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณ 23-24 กิโลวัตต์hour ต่อ100กิโลเมตรนะคือถ้าเราไม่ก้มมามองความเร็วนะครับอาจจะขับแบบเกิน120ไปได้แบบง่ายๆเลยความเร็วสูงเนี่ยรถนิ่งดีเลยนะครับเนี่ยผมขับความเร็ว120นิ่งดีมากเลยถ้าขับเพลินๆเนี่ยมันขึ้นไป130 140แน่ๆเลยนะครับขับทางไกลนี่ต้องระวังนะครับที่จะขับเกิน120เดี๋ยวอาจจะได้ใบประกาศก็ได้ เสีย500 บาทนะครับขับดีเลยนะทั้งเรื่องช่วงล่างก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันไปเจอถนนที่มันขรุขระหน่อยผมรู้สึกเหมือนว่ามันอาจจะมีอาการแบบดีดนิดนึงนะครับแค่นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นถนนแบบนี้เรียบๆหรือแค่เป็นคลื่นคอสะพานเนี่ยก็สบายๆเลยนะครับรถเนี่ยเขาไม่ได้นุ่มเกินนะนุ่มหนึบกำลังดีนะครับจากจุดชาร์จนะครับที่ขับมาตอนนี้เนี่ย42กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่จาก 83% เดี๋ยวกดที่ตรงนี้นะครับลดลงมาเหลือ 71% กับระยะทางที่ขับมา42กิโลเมตรนะครับผมจะลองขับ120แช่ดูนะครับว่ามันจะใช้ไฟเท่าไหร่แล้วก็ต้องขับเองด้วยนะคือถ้าเราเปิดใช้ระบบช่วยขับเนี่ยมันจะกลายเป็นขับ2นะครับลองแบบขับ4ในโหมดคอมฟอร์ตที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงนี้รถโล่งๆเมื่อกี้ได้ทดสอบความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดคอมฟอร์ตแบบขับ4นะครับการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่29ถึง30กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตัวเลขเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ก็รถคันนี้428แรงม้านะครับทั้งความสูงในการต้านลมทั้งล้อนะครับแล้วก็ยางที่เปลี่ยนมาแล้วด้วยทำให้การใช้พลังงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงแต่ก็ถ้าเป็นรถสไตล์แบบนี้นะครับหรือว่ารถที่เป็นขับ4เหมือนกันแล้วก็ทรงรถต้านลมแบบนี้เนี่ยตัวเลขมันก็จะขึ้นมาสูงประมาณนี้เลยนะครับถ้าเทียบเป็นค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชาร์จไฟมาหน่วยละเท่าไหร่นะครับสำหรับการกินไฟที่ประมาณ30กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยก็แปลว่าไฟ1หน่วยที่เราชาร์จเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรนิดนะครับถ้าเราชาร์จบ้านแบบ TOU มา 3-4 บาทก็ตกกิโลเมตรละบาทกว่าแต่ถ้าเราชาร์จสถานีชาร์จด้านนอกแบบ7บาทขึ้นไปเท่ากับกิโลเมตรละประมาณ2บาทนะครับ
แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือรถ428 แรงม้านะครับมันก็จะกินไฟเยอะหน่อยถ้าเราเทียบกับรถน้ำมันที่แรงม้าเท่าๆกันเนี่ยตัวเลขต่อกิโลเมตรเนี่ยผมว่ามันไม่สามารถอยู่ใน 1-2 บาทได้เลยนะครับแล้วก็ที่ได้ทดสอบให้ดูนะถ้าเป็นความเร็วแบบต่ำกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงไปเนี่ยไฟ1หน่วยนะครับ 1,000 วัตต์อเวอร์เนี่ยมันก็วิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรกว่าๆเลยทีเดียวถ้าเราชาร์จบ้านมาแบบหน่วยละ 3-4 บาทนะครับอันนั้นคือต่อกิโลเมตรเนี่ยไม่ถึงบาทเลยนะครับคือเป็นรถที่สามารถขับแรงเร็วก็ได้แล้วก็สามารถขับประหยัดได้ในคันเดียวกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของรถไฟฟ้านะถ้าเป็นรถน้ำมันถ้ามันแรงแล้วเนี่ยมันจะขับให้ประหยัดแบบนี้เรียกว่าทำได้ยากมากเลยนะครับที่จะสามารถขับประหยัดให้อัตราค่าเดินทางต่อกิโลเมตรต่ำกว่า1บาทได้กับรถ428 แรงม้านะครับขากลับเนี่ยรถโล่งแล้วนะครับผมเลยทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆถ้าเป็นความเร็ว80เนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 15-16 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงการใช้พลังงานก็จะอยู่ประมาณ 19-20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและที่ความเร็ว120ที่ผมได้ทดสอบให้ดูเนี่ยการใช้พลังงานก็จะอยู่ประมาณ 29-30 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าลองเทียบกันดูนะครับระหว่างขับ2กับขับ4ที่แต่ละความเร็วเนี่ยการใช้พลังงานมันจะต่างกันอยู่ประมาณ1กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับโดยประมาณอย่างเช่นความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเราขับด้วยโหมด Eco นะครับบังคับให้เป็นขับ2หรือว่าเปิด Adaptive Cruise เนี่ยพอใช้ Adaptive Cruise มันจะขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับการใช้พลังงานเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ19หรือต่ำกว่านั้นนิดนึงแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมดขับ4มันก็จะอยู่ประมาณ20นะครับก็แตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับและถ้าเป็นความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยพอเราขับอย่างเช่นโหมดสปอร์ตหรือคอมฟอร์ตแบบขับ4นะครับตัวเลขการใช้พลังงานมันก็จะอยู่ประมาณ 29-30 แต่ถ้าเราเปิด Adaptive Cruise ให้เป็นขับ2นะครับการใช้พลังงานก็จะลดลงมาเหลือประมาณ28กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรก็จะน้อยกว่ากันอยู่ประมาณ1กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับรวมถึงผมได้ทดสอบสิ่งที่ผมสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโรลเลอร์ลีดที่มันปิดกระบะด้านท้ายอยู่นะครับลองขับแบบเปิดไม่ให้มันปิดกระบะนะครับดูว่ามันจะกินพลังงานเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเวลามีลมพัดลงไปบริเวณด้านท้ายนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเรียกว่าการใช้พลังงานเนี่ยใกล้เคียงกันเลยลองที่ความเร็ว80แล้วก็100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าต่างก็อาจจะต่างกันอยู่แค่นิดนึงนะแต่ระหว่างที่ทดสอบเนี่ยตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับทั้งแบบเปิดแล้วก็ปิดตัวโรลเลอร์ลีดด้านท้ายนะครับตัวโรลเลอร์ลีดด้านท้ายเนี่ยสามารถสั่งผ่านทั้งรีโมทแล้วก็สั่งผ่านแอปก็ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมโหลดแอปของ Hummer มานะครับสามารถสั่งเปิดแล้วก็ปิดด้านท้ายได้เลยหรือว่าสั่งเปิดปิดไฟนะครับสามารถสั่งผ่านแอปได้ด้วยนะคือเขาจะมีรุ่นที่เป็นเปิดแบบแมนนวลนะใช้มือดึงเปิดปิดแต่นี้เป็นเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าสำหรับราคาน่าจะอยู่ประมาณ 30,000 ไปปลายเกือบ 40,000 นะครับตัวโรลเลอร์ลีดไฟฟ้าตัวนี้แล้วก็ฟรังก์ด้านหน้าเนี่ยใครที่ต้องการติดเพิ่มนะครับถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปเนี่ยมันจะไม่มีฟรังก์ให้มาถ้าติดฟรังก์เพิ่มราคาจะอยู่ประมาณ 5,109 บาทรวมติดตั้งแต่ยังไม่รวมแวตนะครับแล้วก็บวกไปอีก 7% ถ้ารวมแวตนะครับวันนี้เส้นทางที่ขับเนี่ยเจอรถบรรทุกค่อนข้างน้อยนะครับคือระบบช่วยขับของคันนี้เนี่ยเขามีระบบเบี่ยงห่างรถบรรทุกให้มาด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้ทดสอบให้ดูนะส่วนระบบช่วยขับนะครับวันนี้ก็ได้ใช้งานนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีช่วงแรกที่เราขับเข้ามาถนนสายเอเชียตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมสามารถปล่อยพวงมาลัยได้นานหลังจากนั้นน่ะลองกี่ทีก็สัก15วินาทีก็เตือนแล้วนะครับเนี่ยช่วงเข้าโค้งก็สามารถเข้าโค้งให้ได้อยู่นะครับแต่นี้เป็นโค้งไม่เยอะนะวันนี้เราไม่ได้ขับไปทางลำปางที่มีโค้งเยอะๆให้ได้ทดสอบนะครับแล้วก็เวลาที่เราขยับพวงมาลัยเนี่ยนิดนึงจะมีเสียงดังตึ้งขึ้นมาอย่างนี้ก็คือเตือนว่าออกจากระบบตัวเลนส์เซนเตอร์ลิงนะครับแล้วก็ถ้าเขากลับมาทำงานก็จะมีเสียงดังขึ้นมาแบบนี้บอกให้เราได้รู้นะครับรวมถึงเวลาที่เรากดเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
ก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะครับแล้วก็พอระบบกลับมาทำงานเหมือนเดิมตัว Lane Centering เนี่ยก็จะมีเสียงดังขึ้นมาแบบนี้แต่เขาจะให้ระบบเบี่ยงห่างรถใหญ่มาด้วยนะครับด้านหน้าเนี่ยมีรถใหญ่อยู่พอดีเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาเซตมาให้มันชิดเส้นเลนทางซ้ายอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแค่คันนี้หรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ยสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้นะบางรุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ายังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยกำลังออกห่างจากรถใหญ่นะครับมีระบบเบี่ยงห่างรถบรรทุกมาให้ด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้เนี่ยเขาขับชิดทางซ้ายไปนิดนึงพอเบี่ยงก็เบี่ยงออกมาไม่ไกลมากนะของเครือ Geely เนี่ยมีระบบเบี่ยงห่างรถใหญ่มาทั้งนั้นเลยนะครับทั้ง Geely EX5 ก็ให้มาคันนี้ก็มีมารวมถึง Seeker นะครับแต่ว่า Seeker เนี่ยจะมีมาใน Seeker X Seeker 009 ที่ผมได้ลองดู Seeker 009 เนี่ยไม่มีข้อความขึ้นมาโชว์แต่ว่าเขาก็เบี่ยงออกห่างให้นิดนึงแต่ว่า Seeker 7X เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ที่ผมได้ลองเขายังไม่เบี่ยงออกห่างนะครับแต่โดยรวมแล้วในเครือนี้เนี่ยระบบช่วยขับก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับคือไม่เจออาการแบบเบรกหน้าขมำอันนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับส่วนคันนี้ที่ได้ลองดูวันนี้นะถ้าเขาไม่ไปชิดเลนทางด้านซ้ายเนี่ยแล้วขับให้มันกลางเลนก็จะโอเคแล้วนะครับตรงนี้ก็รออัปเดตซอฟต์แวร์แก้ไขผมไม่แน่ใจนะรถที่ลูกค้าได้รับไปแล้วเนี่ยเวลาใช้ระบบช่วยขับมันไปชิดทางด้านซ้ายหรือเปล่าแต่ว่าคันนี้เป็นนะครับก็อาจจะเฉพาะคันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็แจ้งไว้ก่อนและสิ่งที่อยากให้แก้ไขนะครับถ้าสามารถทำได้นะก็คือเวลาที่เราใช้ระบบช่วยขับเนี่ยอยากให้มันรีเจนไฟกลับเวลาที่ชะลอความเร็วนะครับตอนนี้ถ้าเราใช้ระบบช่วยขับเนี่ยหากมีการชะลอความเร็วเป็นการใช้เบรกชะลอความเร็วนะครับเราสามารถสังเกตได้จากแถบการใช้พลังงานนะถ้ารีเจนมันจะติดลบนะครับนี่ไม่มีการติดลบเลยสำหรับใครที่ได้ซื้อมาใช้แล้วนะครับถ้าเราขับเองมีการแตะเบรกแบบนั้นเนี่ยจะประหยัดกว่าถ้าเทียบกับใช้ Adaptive Cruise นะครับสมมุติว่าเราใช้งานอย่างเงี้ยมีรถข้างหน้าชะลอความเร็วเขาชะลอด้วยการเบรกไม่ได้รีเจนกลับแต่ถ้าเราแตะเบรกเนี่ยอันนั้นได้ไฟกลับเข้ามาถ้าเทียบกันนะครับถ้าเป็นถนนโล่งๆเนี่ยระหว่างเราขับเองกับ Adaptive Cruise อาจจะไม่ต่างกันเพราะมันไม่ต้องชะลอความเร็วแต่ถ้าในสถานการณ์แบบนี้ที่มีชะลอความเร็วบ้างเนี่ยเราขับเองมันจะประหยัดกว่าเพราะเราจะมีการแตะชะลอความเร็วแล้วก็เป็นการใช้รีเจนนะครับปั่นไฟกลับเข้ามาแต่ถ้าใช้ Adaptive Cruise แบบนี้เขาชะลอด้วยเบรกนะครับมันจะไม่ได้ไฟกลับเข้ามาตอนนี้มาถึงที่เกษราเบเกอรี่สิงห์บุรีนะครับก็ระยะทางห่างจากกรุงเทพประมาณ120-130 กิโลเมตรที่จุดนี้เนี่ยเป็นสถานีชาร์จ12หัวชาร์จนะครับตอนนี้เนี่ยสร้างใกล้เสร็จแล้วใกล้เปิดให้ใช้บริการแล้วนะครับวันนี้วันที่28ธันวาก็เขาบอกว่าจะเปิดใช้งานภายในปีใหม่นะวันนี้ที่ผมมาเนี่ยทาสีฝ้าอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานคิดว่าหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วน่าจะเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับก็อีกแค่3วันเองนะก็ปีใหม่ละ 3-4 วันนะครับพาเลี้ยวเข้ามาดูบริเวณจุดนี้นะครับเป็นตู้ชาร์จของหัวเว่ยนะครับ12หัวชาร์จกำลังไฟรวมทั้งสถานีชาร์จเนี่ยอยู่ที่720กิโลวัตต์เลยนะครับแต่ถ้ามีรถจอดชาร์จพร้อมๆกัน12คันทุกคันก็จะได้รับกำลังไฟไม่เกิน60กิโลวัตต์นะครับจะรับได้แบบแรงๆก็คือช่วงที่รถไม่ได้จอดชาร์จเต็มทุกช่องชาร์จนะครับก็จะได้รับกำลังไฟสูงก็คือสูงสุดเนี่ยได้สูงถึง480กิโลวัตต์ถ้าเสียบชาร์จอยู่คันเดียวนะครับปล่อยกระแสไฟได้สูงถึง500แอมป์แล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าน่าจะทำเป็นห้องที่สามารถนั่งรอได้ด้วยหรือเปล่านะครับดูเขาตกแต่งตรงนี้ไว้เดี๋ยวต้องรอดูตอนเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงกลางเนี่ยมีต้นไม้อยู่ด้วยนะแล้วก็ปิดเป็นแบบลายไม้นะครับก็ดูสวยดีนะจุดนี้เนี่ยก็มีร้านข้าวอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีร้านขนมอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับมีพวกของฝากต่างๆก็มาแวะได้ก่อนเข้ากรุงเทพนะครับนั่งมาจากนครสวรรค์ถึงสิงห์บุรีนะคะก็เกินชั่วโมงนะคะก็พอนั่งแล้วก็มีเฮดเลสด้านหัวเนี่ยมันไม่สบายจริงๆก็เลยลองเอาออกนะคะเพราะว่าเราตัวเล็กด้วยเนี่ยก็ตัวเบาะเองมันยังซัพพอร์ต
บริเวณคอกับศีรษะอยู่นะคะ ก็ดีขึ้นนิดนึงคือส่วนตัวรู้สึกว่านั่งเบาะหน้าสบายกว่ามากนะก็เบาะหลังนานๆนั่งทีก็โอเคแต่ถ้านั่งทางไกลแบบกรุงเทพเชียงใหม่นี่อาจจะลำบากนิดนึงสำหรับเชงนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสรีระของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็ถ้าใครสนใจคันนี้อยู่แล้วก็มักจะมีผู้โดยสารแถว2ด้วยนะคะอยากชวนให้ไปลองที่โชว์รูมด้วยกันนะว่านั่งแล้วสบายไหมเพราะนอกเหนือจาก headrest แล้วอย่างอื่นนะสำหรับเชงโอเคเลยนะคะเรื่องขององศาของตัวเบาะเองเนี่ยเขาก็ทำมาโอเคแล้วก็จะมีเรื่องของความสูงจากตัวเบาะเนี่ยกับพื้นเนาะสำหรับคนตัวเล็กแบบเชงที่ความสูง152เซนเนี่ยก็ถ้าใส่รองเท้าเนี่ยก็จะเหยียบพื้นได้พอดีนะคะแต่ถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าอยู่เนี่ยตัวส้นเท้ามันจะลอยนิดๆนะอันนั้นก็อาจจะทำให้นั่งทางไกลแล้วจะปวดเข่าได้แต่ว่าพอใส่รองเท้าก็เหยียบพื้นได้พอดีตอนนี้ที่นั่งมาก็เลยไม่มีอาการปวดขาหรือปวดเข่านะคะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆเกษรานะครับตรงที่ผมบอกซ้ายมือเนี่ยจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นขนมแล้วก็ของฝากนะครับแล้วก็บริเวณสถานีชาร์จนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องชาร์จติดตั้งไว้ทางฝั่งนู้นนะครับถ้าเราจะมาชาร์จก็ไปจอดทางด้านนู้นวันนี้เนื่องจากกำลังทาสีเพดานอยู่เขาก็เลยเอากล่องเนี่ยมาคุมเครื่องชาร์จไว้นะครับพาวนดูก่อนกลับนะครับเกษรา EV Station เห็นบอกว่าจะทาสีอีกประมาณ2วันก็เสร็จแล้วนะถ้าขับเข้ามานะครับก็มาจอดชาร์จด้านหน้าได้เลยเรียงกันอยู่12หัวชาร์จนะครับแล้วก็สำหรับห้องบริเวณเมื่อกี้เนี่ยผมลองเดินดูรอบๆแล้วก็น่าจะทำเป็นห้องแอร์นะครับมีแอร์ติดอยู่บริเวณด้านหลังคาดว่าด้านข้างกับด้านหน้านี้ก็น่าจะเป็นกระจกนะสำหรับร้านรอบๆเนี่ยเขาปิด3 ทุ่มนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าในห้องที่เขากำลังทำเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบไหนนะเพราะว่าจุดชาร์จเนี่ยมันก็จะเปิด24ชั่วโมงอยู่แล้วอาจจะติดตั้งเป็นพวกตู้ที่เราสามารถกดน้ำกดอะไรได้เองแบบนั้นก็สะดวกเหมือนกันนะไม่ต้องมีคนคอยเฝ้าตลอด24ชั่วโมงนะครับก็อาจจะมีแบบทั้ง2อย่างถ้าเป็นในเวลากลางวันหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีโซนที่เป็นคาเฟ่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าเทียบกับที่เคยเห็นต่างประเทศนะครับก็มีแบ่งไว้แบบ2โซนพอกลางคืนเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่ก็ให้เหลือแต่พวกตู้กดน้ำอัตโนมัติหรือขนมแบบนั้นก็สะดวกดีเหมือนกันถ่ายให้ดูห้องโดยสารช่วงกลางคืนนะครับเมื่อวานเนี่ยก็ได้ถ่ายให้ดูไปรอบนึงแล้วนะวันนี้ดูบนถนนจริงนะครับตรงนี้เนี่ยถนนก็ถือว่ามืดในระดับหนึ่งนะครับห้องโดยสารไม่มีแอมเบียนไลท์นะครับมืดสนิทเลยไม่มีไฟส่องเท้าก็จะมีพวกไฟที่อยู่ตามปุ่มการใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะมีไฟที่อยู่ใต้สัญลักษณ์ให้เรามองเห็นได้ง่ายนะครับสำหรับแสงสว่างหน้าจอนะครับอันนี้คือเอาลงสุดละมันก็จะออกเทาๆหน่อยนะจอกลางแต่จอกลางสามารถปิดได้นะครับตรงนี้ก็ไม่แยงตาละส่วนจอด้านหน้าคนขับเนี่ยเราสามารถปรับลงได้ที่ด้านขวามือที่ผมปรับลงให้ดูเมื่อคืนนะครับผมว่าโอเคเลยนะไม่ได้รู้สึกแยงตานะครับขับช่วงบริเวณมืดๆตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ลองใช้งานดูในวันนี้นะครับผมจะสรุปในเรื่องระยะทางที่วิ่งได้รวมถึงการชาร์จระหว่างเดินทางไกลคร่าวๆนะครับถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยในการเดินทางด้วยแบต 100% แรกขับทางไกลไปให้ถึงแบตเหลือ 20% นะครับทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ละอย่างเช่นวันนี้เราขับความเร็วไม่ได้สูงมากนะครับ 70-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันขับได้ 4-4.5 กิโลเมตรเลยทีเดียวถ้าเอาคูณกับแบตเตอรี่ 80% 8432 ต่ำๆเนี่ยมันขับได้ถึง300 กว่ากิโลเมตรจนแบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% เลยนะครับแต่ถ้าใช้ความเร็วสูงสมมุติว่าเป็น100-120 แบตเตอรี่ 80% แรกก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ240หรือว่ามากกว่านั้นอีกนิดนึงนะครับก็200กว่าก็จะเป็นการแวะชาร์จที่แบตเตอรี่ 20% และที่ได้ลองชาร์จดูวันนี้นะครับจากแบตเตอรี่ 23-80% เนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่36นาทีถ้าเราชาร์จจาก 20-80% เนี่ยผมอาจจะคำนวณเผื่อไว้ก็ได้ตีว่า40นาทีเลยก็ได้นะครับเผื่อไว้แต่จะต้องชาร์จได้กำลังไฟแบบที่ผมทดสอบให้ดูวันนี้ด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่ประมาณ90กิโลวัตต์ตั้งแต่ต้นเลยใช้เวลา40นาที
ได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 60% อันนี้คือนับจาก 20-80 นะครับ 60% ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยถ้าเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็จะไปได้อีกประมาณ 180-200 กิโลเมตรนะครับถ้าเราเดินทางระยะทางมากกว่า 300 กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยการแวะชาร์จระหว่างทางมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเดินทางไปเชียงใหม่นะอย่างเช่นวันนี้ที่ขับจากกรุงเทพไปถึงกำแพงเพชรนะครับถ้าจะเทียบกับการเดินทางไปเชียงใหม่ทุกครั้งที่ผมไปถ้าผมขับไปให้ถึง EV Hub แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ก็อาจจะสักประมาณ40นาทีหรือว่ามากกว่านั้นถ้าใช้ความเร็วสูงได้แบตมาปุ๊บเราจะขับต่อได้อีกประมาณ180-200 กิโลเมตรก็จะขับไปถึงที่เถิดนะครับมันระยะทางประมาณ200 กิโลเมตรพอดีจาก EV Hub กำแพงเพชรไปถึงนั่นเราก็แวะชาร์จอีกอยู่ประมาณ30-40 นาทีนี้นะครับแล้วก็ขับต่อไปได้อีกประมาณ180-200 กิโลเมตรก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมคำนวณสำหรับคันนี้โดยคร่าวๆไว้ก่อนนะจะต้องแวะชาร์จระหว่างทางผมว่าใช้เวลาสักชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าระยะที่เคลมของคันนี้เนี่ยมันก็แค่455 กิโลเมตรแล้วถ้าเราขับด้วยความเร็วพวก100-120เนี่ยมันจะกินไฟเยอะหน่อยระยะทางที่วิ่งได้ก็จะน้อยลงแต่การชาร์จเนี่ยยังอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้แบบแรงแล้วก็เร็วมากมันแรงในช่วงต้นนะประมาณ90กิโลวัตต์แต่พอเกิน 65% ก็จะเหลือ70กว่ากิโลวัตต์นะครับเลยทำให้การชาร์จเนี่ยใช้เวลาเยอะหน่อยถ้าใครไม่ได้รีบเนี่ยก็อยู่ในระดับที่โอเคนะสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ผมเคยทดสอบเดินทางแบบรีบๆนะครับแวะชาร์จแค่แป๊บเดียวใช้เวลาเดินทาง8 ชั่วโมงครึ่งแบบนั้นรู้สึกว่ามันต้องรีบแล้วก็ได้พักน้อยนะครับถ้าเป็นการเดินทางแล้วก็แวะชาร์จ2ครั้งนะประมาณครั้งแรก30-40 นาทีแล้วเราก็แวะชาร์จครั้งที่2มันเหมือนได้พักไปในตัวนะครับถ้าใครที่เดินทางแล้วใช้เวลาแวะพักประมาณนี้มันก็รู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าการใช้งานของแต่ละคนเป็นรูปแบบไหนสำหรับคันนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาชาร์จระหว่างทางเยอะสักหน่อยนะระดับชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปนะครับสำหรับการเดินทางแบบ 600-700 กิโลเมตรนะแต่ถ้าเป็นการใช้งานทั่วไประหว่างวันนะครับเราเสียบชาร์จที่บ้านคือวันหนึ่งเนี่ยเราขับ 200-300 กิโลเมตรมันไม่ต้องแวะชาร์จอยู่แล้วกลับบ้านแล้วก็ถ้าสามารถติดวอลชาร์จได้ที่บ้านเนี่ยเรียกว่าอาจจะ2วัน3วันชาร์จทีหนึ่งก็ได้อันนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับถ้าไม่ได้เดินทางไกลบ่อยๆแต่ถ้าในรุ่นหน้าที่มานะผมอยากให้เป็นแบบแบต800โวลต์ไปเลยนะครับถึงแม้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันจะวิ่งได้ไม่ไกลเพราะว่าด้วยทรงรถที่มันต้านลมแล้วมันก็กินไฟสูงนะครับถ้าได้การชาร์จเนี่ยมาทดแทนแบบว่าชาร์จได้เร็วขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะโอเคขึ้นนะครับแบบวิ่งได้ระยะทางประมาณนี้ทดแทนด้วยการชาร์จที่ไวขึ้นอีกหน่อยสถานีชาร์จพอมันกระจายแล้วก็ครอบคลุมแล้วเนี่ยมันก็พอจะทดแทนกันได้นะครับหรือว่าถ้าหากในอนาคตนะครับแบตเตอรี่มีการพัฒนาไปแล้วแบตสักขนาด100กิโลวัตต์อเวอร์ขึ้นไปแล้วน้ำหนักมันไม่ได้สูงมากมาพร้อมกับการชาร์จไวเนี่ยแล้วก็ถ้าได้อยู่กับพวกรถปิกอัพแบบนี้นะครับเราวิ่งได้จริงสัก500กิโลเมตรแบบนั้นนี่จะแบบดีเลยนะครับแต่อันนี้ก็คือถ้าใครไม่ได้ขับไกลนะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับคือราคารถที่มันอยู่ในราคาล้านกว่าบาทเนี่ยส่วนหนึ่งต้นทุนจะไปแพงอยู่ที่ตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับขนาด86กิโลวัตต์อเวอร์ถ้าผมดูในตลาดตอนนี้ที่ขายกันอยู่เนี่ยยังไม่มีรุ่นไหนเลยนะครับที่แบต80กว่ากิโลวัตต์อเวอร์แล้วราคาต่ำกว่าล้านหรือว่าถ้าจะมีตอนนี้นะก็คือ BYD Seal นะครับที่แบตไซส์82กิโลวัตต์อเวอร์ลดลงไปเหลือประมาณ 900,000 ไปแต่ก็ขนาดแบตยังน้อยกว่ากันอยู่นิดนึงนะคันนี้86กิโลวัตต์อเวอร์นะครับสรุปการใช้งาน Lidala RD6 รุ่น 4 Wheel Drive คันนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเราไม่ได้ขับไปไกลถึงเชียงใหม่แต่ก็พอได้ทดสอบให้เห็นเรื่องอัตราสิ้นเปลืองระหว่างการเดินทางนะครับคือด้วยทรงรถที่เป็นรถสูงแล้วก็ต้านลมขนาดนี้นะครับรวมถึงขับเคลื่อน4ล้อด้วยเนี่ยการกินไฟก็ค่อนข้างสูงแต่ก็สามารถขับในโหมดประหยัดนะครับที่จะกลายเป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังเนี่ยอันนั้นก็ประหยัดพลังงานขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าใครไม่ได้ขับเร็วมากจะเห็นว่าวันนี้ที่ขับช่วงเทศกาลแบบนี้ก็สามารถขับได้ระยะทางใกล้เคียงกับระยะทางที่เคลมเลยนะครับเรื่องการชาร์จเนี่ย
อาจจะอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้ถือว่าเร็วมากนะครับแต่ถ้าเราเดินทางแบบใกล้บ้านนะไปกับจังหวัดที่ไม่ไกลมากเนี่ยไม่เกินสัก300 กิโลเมตรเนี่ยตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับกลับถึงบ้านก็เสียบชาร์จได้ละคันนี้อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับก็คือเรื่องที่เขาสามารถปล่อยไฟ220 โวลต์ได้ถึง6 กิโลวัตต์คือผมเห็นว่าในกลุ่มนะครับบางคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปใช้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของคันนี้เลยนะอย่างเช่นบางคนที่ทำงานเกี่ยวกับโดรนการเกษตรนะครับคือมันจะต้องมีการชาร์จไฟเข้าโดรนเนี่ยแล้วได้ไฟ220 โวลต์คันนี้ปล่อยได้ถึง6 กิโลวัตต์ขับไปแล้วเนี่ยไปจอดพ่นพวกสารเคมีนะครับที่ในพวกการเกษตรนะกันแมลงต่างๆเนี่ยมันสามารถใช้ไฟจากรถชาร์จได้เลยถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะครับจะต้องมีเครื่องเจนไปด้วยแล้วเครื่องเจน6 กิโลวัตต์เวลาเปิดใช้งานเนี่ยโอ้เสียงก็ดังไปด้วยแต่อันนี้เนี่ยแล้วก็ใช้เชื้อเพลิงเยอะใช่ใช้เชื้อเพลิงเยอะคันนี้เราชาร์จไฟจากที่บ้านสมมติเป็น TOU นะก็หน่วยละไม่กี่บาทนะไปถึงก็ใช้ไฟได้เลยรวมถึงระหว่างที่ชาร์จหรือว่าเราพักกลางวันเนี่ยเข้ามาอยู่ในรถปรับให้เป็นที่นอนรอหรือว่านั่งกินข้าวได้สบายเลยนะครับหรือว่าจะเป็นงานอื่นๆอย่างเช่นรับเหมาก่อสร้างคือโอเคแหละมันอาจจะบรรทุกของได้ไม่เยอะแต่ว่าถ้ามีคันนี้ไปด้วยนะครับเราอาจจะเป็นโฟร์แมนหรือว่าเจ้าของกิจการบางจุดไซต์งานเนี่ยที่มันไม่มีไฟนะครับเอาคันนี้ไปสามารถเสียบไฟจากรถ6 กิโลวัตต์นี่มันใช้กับพวกเครื่องเชื่อมเครื่องตัดไฟเบอร์ต่างๆได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็เขามีขายอุปกรณ์เสริมที่มันเป็นตัวดึงไฟจากรถออกมาเนี่ยสามารถจ่ายได้สูงสุดถึง15 กิโลวัตต์อันนี้คือเรียกว่าไฟจ่ายออกมาได้เยอะมากเลยนะครับหากเอาไปใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังไฟสูงๆคือถ้าไปเทียบกับเครื่องเจนที่เจนกำลังไฟได้ถึง15 กิโลวัตต์เนี่ยราคาก็สูงมากเลยนะครับอันนี้นี่เหมือนซื้อรถเราได้เครื่องปั่นไฟเคลื่อนที่ไปด้วยใช่แล้วมันปล่อยไฟใช้ได้เลยปล่อยไฟออกมาแบบไม่มีเสียงเจนไฟเลยนะเราไปสมมติไปต่างจังหวัดบ้านที่ต่างจังหวัดใครซื้อรุ่นนี้ไปใช้แล้วในหน้าฝนบางจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องไฟดับไฟตกบ่อยๆนะครับเราทำอีกวงจรหนึ่งไว้แยกเลยนะครับก็คือถ้าสมมติไฟดับเราก็ต่อไฟจากรถเนี่ยเข้าตัวบ้านไปเลยหรือว่าใครจะทำเป็นแบบวงจรไว้เพื่อชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์มาเข้ารถนะครับหรือว่าตอนกลางคืนเอาไฟจากแบตเตอรี่รถจ่ายกลับออกมาให้ที่บ้านแบบนั้นก็ทำได้ผมเห็นว่าของลิดาร่าเนี่ยเขาก็จะมีไอตัวระบบนี้เหมือนกันนะคือสามารถดึงไฟจากรถออกมาจ่ายให้ที่บ้านได้ด้วยแล้วก็กลางวันก็เอาไฟโซลาร์เซลล์มาชาร์จให้รถนะครับคือแบบเต็มระบบของเขาเลยนะโอเคเราพูดไปถึงเรื่องอื่นๆของการใช้งานคันนี้กันแล้วนะครับทีนี้เรื่องของการใช้งานตัวรถเองนะครับที่วันนี้ได้ลองใช้งานดูทั้งผมแล้วก็เชงนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเบาะที่เขาให้มาเนี่ยที่ขับมาวันนี้รู้สึกว่านั่งโอเคนะไม่ได้เมื่อยอันนี้แบบสรีระผมนะแล้วก็ทัศนวิสัยดีนะครับสำหรับเชงเองก็บอกว่าเบาะหน้าก็นั่งโอเคดีไหมใช่เบาะหน้าก็นั่งโอเคดีนะคะเพียงแต่ว่าพอตัวเตี้ยเนี่ยเราก็ปรับเอนเนี่ยตรงมันจะมีสัญลักษณ์โลโก้ลิดาร่าเนี่ยอยู่ที่ตรงเบาะนะมันจะตำแหน่งตรงหัวพอดีบางทีก็ชนนิดหน่อยแต่ว่าพอนั่งไปมันก็ชินนะเพราะว่ามันไม่ได้บาดศีรษะหรือว่ามันไม่ได้มันชิ้นมันไม่ใหญ่อะค่ะมันก็โอเคอยู่ตรงบริเวณโลโก้มันจะเป็นพลาสติกนะครับบางคันเชงนั่งแล้วก็จะโดนแบบนี้เหมือนกันนะใช่แล้วก็พอมีเบาะลมเย็นเนี่ยก็ช่วยคลายความอึดอัดนะจากความร้อนสะสมที่เรานั่งรถเป็นระยะเวลานานๆไปได้ค่อนข้างโอเคเลยคือผมว่าแอร์คันนี้เนี่ยเย็นดีเลยนะครับที่ขับมาวันนี้ก็ตั้งอุณหภูมิประมาณ22 องศาแล้วก็ส่วนหนึ่งคือมันมีเบาะลมเย็นคือพอมีเบาะลมเย็นเนี่ยมันช่วยให้การขับทางไกลนานๆหรืออากาศร้อนๆในประเทศไทยแบบนี้นะครับเรานั่งขับแล้วมันก็สบายตัวขึ้นแล้วก็วันนี้ก็จะสังเกตว่าก๊อฟเนี่ยเขาไม่ง่วงเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราเปิดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วอากาศเนี่ยเข้ามาเต็มๆเนาะมันก็ทำให้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่เราเช็คตลอดเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยไม่เคยเกิน 1,000 เลยนะคะอย่างตอนนี้ก็อยู่ที่915แล้วก็เขาให้ตัวกรอง PM 2.5 มาแล้วด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของความสบายใจนะว่าในช่วงจังหวะที่ประเทศเรามีค่า PM สูงเนี่ยผู้โดยสารแล้วก็คนขับเนี่ยเมื่ออยู่ในรถเนี่ยก็จะปลอดภัยจากเรื่องของ PM ใช่ครับ
สำหรับเรื่อง CO2 นะครับที่ผมกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาถ้ามันเป็นช่วงที่มี PM 2.5 เราก็อาจจะเปิดปิดบ้างสลับกันไปนะถ้ามันหนักจริงๆหรือว่ากลิ่นภายนอกมันแรงก็ปิดชั่วคราวแต่ผมเนี่ยถ้าขับเดินทางไกลจะกดรับอากาศภายนอกเข้ามาไม่ให้เราเกิดอาการเมื่อยล้าแล้วก็ง่วงนอนเยอะนะครับคือถ้าใครขับทางไกลบ่อยๆลองดูแบบผมก็ได้นะครับอาการง่วงเนี่ยมันจะน้อยลงนะคือถ้าเราขับแล้วก็กดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถแล้วนั่งกันมาเยอะๆภายในรถเนี่ยคนอื่นง่วงนอนก็หลับไปนะครับแต่คนขับเนี่ยเรารับ มันจะหลับไม่ได้ CO2 เต็มๆเราจะรู้สึกว่ามันง่วงนอนนะเพราะว่าคนอื่นที่นอนอยู่ก็หายใจออกมานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่การขับรถยาวๆทางไกลมันทำให้ง่วงนอน แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเชนก็ได้ลองนั่งทั้งขับในเมืองแล้วก็ขับไปต่างจังหวัดนะคะก็ประทับใจนะรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยนั่งแล้วไม่มึนแล้วก็มีความนุ่มหนึบดี ใช่ช่วงล่างเขาส่วนหนึ่งผมว่าเขาเซ็ตมาสำหรับบรรทุกด้วยระดับหนึ่งนะครับถ้ามันนุ่มเกินเนี่ยแล้วบรรทุกมันอาจจะไม่ลงตัวก็ได้นะก็เลยมาในระดับที่แบบแน่นกำลังดีนะคือ ใช่ วันนี้เราบรรทุกของมาด้วยแหละ240 240 กิโลกรัมอาจจะทำให้รถนิ่งขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็น feeling ความรู้สึกนะคะที่ได้นั่งโดยเงื่อนไขที่มีการบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มด้วย แล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะที่ชอบกับริดาร่าคันนี้นะก็มีทั้งเรื่องของพื้นที่จัดเก็บของนะที่ไม่ได้มีแค่บริเวณกระบะด้านหลังนะคะแต่มีช่องเก็บของด้านหน้าด้วยซึ่งก็ใหญ่เพียงพอที่จะใส่กระเป๋าไซส์ carry on ได้เลยนะแล้วก็มีช่องเก็บของด้านหน้านะคะตรงด้านหน้าของผู้โดยสารตรงนี้ด้วยซึ่งก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะนอกเหนือจากนี้ก็มีที่เก็บของทั่วไปแล้วนะตรงคอนโซลกลางก็ข้างประตูอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือเขาทำพวกปุ่มต่างๆเนี่ยมาได้ดีเลยนะคะอย่างการปรับแอร์เนี่ยก็เป็นการปรับแบบแมนนวลนะปรับง่ายแล้วก็ความแรงลงอุณหภูมิเนี่ยจะปรับบนจอก็ได้หรือจะปรับที่ปุ่มด้านนี้ก็ได้นะคะมันก็เป็นความสะดวกสบายที่ใครถนัดแบบไหนเนี่ยก็ใช้แบบนั้นปุ่มเรื่องของ driving mode regen mode อะไรต่างๆเนี่ยทำมาใหญ่นะก็ทำให้เวลาที่เราใช้งานคันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องละสายตาจากถนนมานั่งกดในหน้าจอนะสามารถที่จะคลำแล้วก็ปรับได้เลยนะคะจุดที่เสียดายนะคะก็จะมีเรื่องของหนึ่งเลยนะคะคือระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารซึ่งมีแค่ไฟดวงนี้ดวงเดียวเลยนะห้องโดยสารครึ่งหลังไม่มีไฟแล้วก็ที่บังแดดนะคะตรงกระจกตรงนี้ไม่มีไฟให้นะคะอันนี้ก็เสียดายนิดนึงนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการดีไซน์ตำแหน่งที่วาง wireless charge เนี่ยแล้วมีช่อง USB-C กับ USB-A เนี่ยเหนืออยู่ข้างบนนะคะอย่างตอนนี้ที่เสียบไว้เนี่ยก็เสียบตัว USB-A อยู่แล้วพอจะเอามือถือไปวางเนี่ยก็จะลำบากเลยนะคะเพราะว่ามีสายเนี่ยบังอยู่นะคะก็จะชนกันสำหรับห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยก็รู้สึกว่ามีพื้นที่บริเวณ head area เนี่ยเยอะดีนะคะ leg room เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะไม่ได้รู้สึกคับแคบเพียงแต่ว่าตัว headrest หรือที่รองศีรษะเนี่ยเรารู้สึกว่าดันศีรษะมาข้างหน้ามากไปนิดนึงนะคะยังไงถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำให้มาลองก่อนนะคะว่านั่งแล้วเป็นยังไงเพราะสรีระแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอีกจุดเด่นที่ชอบแน่นอนนะที่พูดไปแล้วก็คือเรื่องของเบาะลมเย็นให้มาถึง4ที่นั่งเลยนะคะทั้งเบาะแถวหน้าและเบาะแถวหลังและสำหรับใครที่กำลังจะมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยแล้วห่วงเรื่องแถวบ้านน้ำท่วมบ่อยนะครับคันนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เลยนะครับลุยน้ำได้ลึกถึง 81.5 เซนติเมตรแล้วก็ช่วงที่ทางเชียงรายน้ำท่วมเนี่ยคันนี้เขาก็ได้มีเอาไปขับทดสอบมาแล้วด้วยนะครับก็สามารถผ่านมาได้นะ 81.5 เซนติเมตรก็ถือว่าลึกพอสมควรคือปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นเหตุฉุกเฉินจริงๆเราเห็นว่าทางนั้นน้ำท่วมเราก็จะไม่ขับเข้าไปอยู่แล้วนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยน้ำท่วมสัก 20-30 เซนติเมตรเนี่ยคันนี้สามารถขับลุยได้สบายๆเลยนะครับหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะก็คือเรื่องของเครื่องเสียงนะคะลำโพงจากที่ได้ลองเล่นเพลงดูนะคะก็รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเขาเน้นในส่วนของเสียงนักร้องนำได้ดีนะคะเสียงนักร้องเนี่ยมีความเด่นฟังได้ชัดเจนเลยในส่วนของเบสเนี่ยให้มาน้อยไปนิดนึงนะคะสำหรับเพลงที่เชงปกติฟังเนี่ยจะรู้สึกว่าชอบให้มีเบสมากกว่านี้แต่ว่าในส่วนของซับเนี่ยก็ให้มาอยู่นะแล้วก็เรื่องของเสียงสูงเนี่ยถ้าเป็นเสียงนักร้องนำเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าเป็นเสียงเครื่องดนตรีก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเพลงที่เน้นเสียงสูงเป็นหลักแ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะความชอบในเรื่องของเสียงของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะสไตล์เพลงก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะถ้าใครสนใจคันนี้อยู่เนี่ยก็แนะนำว่าเราเซฟเพลงไว้หรือว่ามาต่อบลูทูธกับรถนะคะแล้วลองเล่นดูก่อนนะเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถามว่าเครื่องเสียงแย่ไหมไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่ามันมีบางจุดที่ส่วนตัวเนี่ยเชงยังรู้สึกว่าถ้าปรับจูนกว่านี้ได้อีกนิดนึงเนี่ยน่าจะดีแล้วก็ระยะทางที่เราขับไปวันนี้จนถึงจุดนี้นะครับ539กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ย 20.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรหากคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับเราเอา 20.2 เนี่ยคูณกับ 5.39 นะครับเพื่อที่จะหาปริมาณไฟที่เราใช้ไปทั้งหมดมันจะได้ประมาณ109 หน่วยนะครับก็คือ108ถึง109กิโลวัตต์อเวอร์คูณกับค่าไฟสัก 7.5 บาทก็ได้นะครับค่าชาร์จ DC แบบกลางๆนะไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงกว่านี้นะครับก็จะได้สักประมาณ800กว่าบาทหารออกมาเป็นต่อกิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ประมาณกิโลเมตรละ 1.5 บาทนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราขับแบบประหยัดด้วยนะครับทีนี้ถ้าคำนวณแบบชาร์จบ้านเนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้ไปอีกนะครับอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆให้ดูนะครับคือถึงแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะดูกินไฟสูงแต่ถ้าเราชาร์จที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าคันนี้428แรงม้านะครับขับให้ประหยัดก็ได้จะขับเร็วพละกำลังก็เหลือๆนะครับคือรถไฟฟ้าเนี่ยมันดีตรงนี้แหละมันได้ทั้งแรงแล้วก็ถ้าอยากจะประหยัดก็สามารถประหยัดได้นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายในแง่ของพลังงานนะคะที่ 1.5 บาทต่อกิโลเมตรเนี่ยสำหรับคันนี้เทียบกับรถสันดาปหรือรถน้ำมันนะคะที่แรงม้าเท่ากันเนี่ยถือว่าถูกกว่ามากอยู่แล้วนะคะใช่ครับคือรถกระบะที่ผมขับใช้งานอยู่เนี่ยถ้าเฉลี่ยวิ่งในกรุงเทพเนี่ยมันก็แทบจะกิโลเมตรละ2 บาทนั่นคือรถกระบะธรรมดาเลยนะครับไม่ได้ขับเคลื่อน4 ล้อแรงม้าไม่ได้เยอะขนาดคันนี้นะก็ยังตกกิโลเมตรละ2 บาทแล้วแต่คันนี้เนี่ยทั้งขับเคลื่อน4 ล้อ428แรงม้าคิดออกมาเป็นต่อ1กิโลเมตรเนี่ยมันอยู่แค่บาทกว่าหรือถ้าชาร์จบ้าน TOU อย่างที่ผมบอกไปนะครับขับไม่ได้เร็วมากขับในเมืองเนี่ยมันต่ำกว่า1 บาทอีกกับรถไซส์นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้อยู่นะคะก็แนะนำว่าติดต่อกับทางโชว์รูมนะคะเพื่อเทสต์ไดรฟ์แล้วก็เช็คเรื่องของราคาโปรโมชั่นณช่วงนั้นได้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้หากใครยังไม่กดติดตามช่อง CG Go ฝากกดติดตามในทุกช่องทางเลยนะคะทั้งทาง YouTube Facebook และ TikTok ด้วยนะคะในแต่ละช่องทางเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันด้วยฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะแชร์ให้คนที่คุณรักได้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ